ดบวงอาบายเจ้าเข้าบ่วงกรรมจักฝึกปฏิบัติกายใจคำดีจักดีเรื่อยไปตั้งแม่บ้านเนอตอนนี้โยมเจ้าภาพคณะต่างๆเปิ้นได้เดินทางมาถึงวัดแล้วขอเกมอาหารมาเลยเนอตอนนี้มาถึงวัดแล้วขอมาต้อนรับแล้วก็เกมกับข้าวกับปลาเล่งเปิ้นเลยตอนนี้เลยเนอแม่บ้านอยู่ตั้งใดขอปลากันมาเลยจริยวัตรครูบางดงามผู้มีเมตตาธรรมโอดโลกในด้านการศึกษาครูบาพัฒคณะละได้ก่อประโยชน์เพราะการศึกษาภายโพดละอ่อนมีปัญญาครูบายังสร้างโรงเรียนไปตีห้ำเฮียนศึกงาสาย้ายจากสปุงหลวงนั่นมาอาศัยตีศาลาบาเปิดโอกาสแก่นักเรียนบางห้องไปเรียนไปทุกแม่งานเลยเอาตีศาลาบาทมาเป็นโรงเรียนชั่วคราวจากสปุงหลวงให้มาสปุงน้อยตัวมาเป็นทอยบ้านเขาเอาแม่ศึกษาบ้านเฮาตูเจ้าจะช่วยสอนสั่งย้ายเป็นโรงเรียนชั่วคราวศึกษาบ้านเฮาเป็นอย่างเดือนมิถุนา2483สารบาทเอาเป็นอาคารเฮียนนะต่อมา2485กระทรวงศึกษามาช่วยแถมเสียงอนุมัติสร้างอาคารเฮียนมอบเงิน1,000 บาทครูบาอ้ายปรึกษาครูบาพร้อมเห็นควรต้องร้องก่อสร้างวางฉากเอาตามแบบตอนเขียนวาดกระทรวงประกาศจัดทำยังมีพระอาทิการต้อนรับเนอคณะโยมนิธิโรธโยมพิตินันทุกคนทุกท่านสาธุเจริญพรต้อนรับด้วยความยินดีเป็นอย่างมากการก่อสร้างอาคารตกใจเหมือนกันเพราะบ่มีเงินจ่ายสักกะรวมกันไว้ซ้ำอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเข้าเป็นของก็เขียมเอาการบ่ว่าเบี้ยหอยเงินคำสมัยนั้นมันหายากใช้เวลา3 ปีกว่าจะสึกดีกว่าจะมีโอกาส2488ตามแบบเขียนวาดก็เสร็จสมบูรณ์อาคารทางราชการได้ยึดตำบลว่องน้อยบ้านสปุงน้อยก็ได้ห้อยตัวตามมาเป็นตำบลป่าสร้างเลยได้ชื่อแนมตามติดโรงเรียนปัจจุบันตำบลป่าสร้างอินทรปัญญาราชรังสถิตเจ้าบ้านมาช่วยกันคิดละอุทิศคนแห่งสองแห่งเอาตามหลักครูบาว่าไว้ศึกษาใจและอย่าได้กินเองมีปัญญามันมีทรัพย์นับแสนมันจะเป็นเฮงมีใจต่อมาตั้งราชการได้จะตั้งตำบลว่องน้อยขึ้นมาบ้านสปุงน้อยก็ได้เป็นตำบลว่องน้อยเหมือนเดิมโรงเรียนก็ต้องเปลี่ยนชื่อบ่มือได้เขินโรงเรียนวัดสปุงน้อยเหมือนเดิมอินทปัญญาราชรังสถิตพัฒนาด้านการศึกษาครูบาอ้ายก็ปาสักกาญาติมิตรพัฒนาวัดพัฒนาความคิดพัฒนาจิตใจศรัทธาบูรณะและปฏิสังขรณ์อันเกิดในบวรพระศาสนาสั่งสอนอบรมจำศีลภาวนาสักกาพ่อออกไม่ออกสมแล้วเป็นพระนักปฏิบัติสร้างคนสร้างวัดเคร่งครัดตลอดอวยน้อสังขารแม้จอดตามมันออกในธรรมนี้เก่มันนี้บ่ได้มีเจ็บซ้ำให้เหมือนกันอายุ61 ปีเริ่มมีอาการโรคฤทธิ์สีดวงทวารกำเริบครูบาได้ซอกกินยาสมุนไพรนาเอาตำรามาเปิดยาตรงยากินอันใดดีล้ำเลิศอาการก็เริ่มทุเรากา
านตั้งบัดสบายต้องใส่อยู่ในก็ปวดนั่งในก็เงาครูบาอายังอดเอาขานไปเป็น10 ปีครู อายุครูบาได้72 ปี อาการเริ่มมาดีนั่งนั้นก็ปวดตั้งแต่ครูบา เข้าบวชก็นั่งกรรมฐานตึงวันการดีนั่งเมินได้ทำเมื่อเกิด อาการร่างกายครูบาเสียเลือดตึงวันสั่งมาทรมานเป็นท่าน ครูบาอายตั้งจิตกรรมฐานก็ถึงสังขารรูปร่างว่าอานิจจังและบะเตียงบะมันละมันหูไหวสั้นไปมาตั้งอยู่เละงาดับไปพุทธองค์กล่าวใครเป็นปริศนาละมันคงถึงเวลามันมาตึงหาเฮาแล้วกา ในวันที่8 กันยาพศ2505 5:39 นาฬิกาครูบาไอายได้ลา จากไปด้วยอาการสักพักลูกศิษย์ก็โพพอใจครูบาไอายลาจากไปต้องเรียนกันยาในวันที่หลัง 8 จากปิดซบใส่หีบ1 เดือนก็ซ้ำว่ามีเรื่องแปลกหมูสักษามาเวทคอยผ่อนหน้าอกงาครูบาในการเปลี่ยนขี้เขาหมู่เขาได้หันกับตาครูบาผมคิดจารณาก็ได้ไขจะบอกกล่าว ว่าด้วยบุญบารมีกรรมฐาน4 ท่านเจ้ามรณะแล้วเกิดก้อนสีขาวรูปทรงคล้ายป่า การล่างต่างคนต่างว่าเป็นพระธาตุดิบ คิดแล้วว่าอาจสะจันคนตึงอำเภอ ป่าสร้างป่ากันมายือมาพอ จนถึงวันที่12 เมษาขออาราธนากราบศพหลวงพ่อ2506เคารพยกย่อร่างกายหลวงพ่อ เหมือนเดิมเวลาผ่านไปเป็นปีสังขารร่างนี้บารมีเหลือเกิน อาราธนาอันเชิญจะประชุมเฮืองเผาร่าง จัดงานชาปานกิจและได้อุทิศผลบุญต่างๆ คนแม่ตัวเมืองตัวบ้านมากราบสังขารครูบาได้ประชุมเพลิงสรีระสังขารเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นแทนแล้วนาเพราะอัฐิครูบาอายมาแปลเป็นถาด สร้างความอัศจรรย์ใจ สร้างความแปลกประหลาดกระดูกคู่บาละมาแปลเป็นธาตุขาวเขียวมรกตงางดงามติดตีกะโหลกศีรษะ ลูกศิษย์ไปปะเลหันขนาด1 นิ้ว ประมาณจะบ้านกะคานจะเล่า วัดสบุงน้อยโดกดังมีกะโคนไข่หันธาตุครูบาเจ้าว่าตามตีกำบอกเล่าว่าเอาอัฐิครูบาแยกออกเป็น3 ส่วนใดเธอได้เก็บไว้หักษาส่วนแรกเก็บไว้บูชาวัดพระธาตุตากผ้าไม้ขีด ส่วนที่2เก็บไว้กับลูกศิษย์ชื่ออาจารย์สาธิตพระโขนงกรุงเทพเพราะความศักดิ์สิทธิ์พิเศษลูกศิษย์เก็บไว้ยาปูจา กับเขาอยู่หน้านี่เนอะ ส่วน3เก็บ ตักได้ ไว้ เลย ส แบบบุ กุ ฟ ง เฟ่ต์ น้อยตำบลม่วงน้อยได้ไว้ เชิญเลยเชิญคณะโยมนิธิโรธทุกคนทุกท่านเชิญเลยเชิญเลย รับประทานอาหารด้านซ้ายมือตรงโต๊ะจีนด้านหลังศาลา เชิญได้เลยเนอะ จะได้เอาอาพิธาตออกมาส่งน้ำดีงามในเดือนเก้าออก8 ค่ำเป็นประเพณีสืบตามตั้งคณะกรรมการสร้างเหรียญครูบารุ่นแรก ในปี2521ซึ่งสร้างเหรียญครูบาเจคือไดปูจาไม้เฟกที่เป็นรุ่นแรกครูบาเพื่อจะนำปัจจัยกระส่วนรายได้
เข้าหาสังหอทรงน้ำคู่บาอินทะปัญโยหลังใหม่ เหตุการณ์อัศจรรย์จะบังโจทย์ขาดเล่าไว้ว่าคนโดนยิงบ่ตายเพราะห้อยเหรียญไว้ ยังขอด้วยความศักดิ์สิทธิ์แห่งเหรียญครูบาคนสำซ้อแถมบอกไผ่ที่มีเหรียญครูบาห้อยคอไผ่ขอบูชาบ่ปล่อย ครูบาอินทะปัญโยเปรียบเหมือนรู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญทุกคืนนั้นมีเธอศพยิงอกฉันรู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขรู้บายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและรูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้
มีมโหรสพสมโพธิตลอดทั้งงาน เช่น แห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราช การประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่ง แข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุค และในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงาน เช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิ เก้าธานชน และดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681 กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้าครูบาขลังกองหลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดละปูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขรู้บายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิ เก้าธานชน และดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พ
พระสมุกฤตนิธิทัตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้ารู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขรู้บายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและรูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้ารู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสี
ประเพณีดีงาม วัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดละปูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขบายท่านได้ทำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายชาตินี้ปลายหน้าครูบาขลังกองหลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดละปูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุข
วัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27 พฤษภาคม 2566 เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุข ครูบาอายท่านได้คำศาสนา เวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อย เป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชา ภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงาน เช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง 3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้าครูบาขลังกองหลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนทานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27 พฤษภาคม 2566 โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26 พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27 พฤษภาคม 2566 เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุข ครูบาอายท่านได้คำศาสนา เวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์
ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโพธิตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้ารู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขรู้บายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโพธิตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชน
และดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้าครูบาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดละปูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขครูบาอายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้า
ลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขบายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและรูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้าครูบาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพ
พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโพธิองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27 พฤษภาคม 2566 เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุข ครูบาอายท่านได้ทำศาสนา เวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโพธิตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง 3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายชาตินี้ปลายหน้าครูบาขลังกองหลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27 พฤษภาคมเต็บไตไวสาบารมีธรรมในเมตตาบารมีธรรมแห่งครูบาอาจารย์พระเทรานุเถระพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์นะครับขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมในโอกาสพิธีอันเป็นมงคลพุทธาภิเษกพระประธานในศาลาหอฉันอุดมสมสุขในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนแห่งนี้ในเมตตาบารมีธรรมของท่านอาจารย์ท่านพระสมุกฤตนิธิทัศน์ซึ่งท่านเจ้าอาวาสท่านพระสมุเคได้กราบในเมตตาบารมีธรรมแห่งครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระเทรานุเถระที่จะได้โปรดเมตตาในการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตั้งลำตามอริยประเพณีในการอบรมสมโภชพระพุทธรูปอันเป็นพระประธานในหอฉันแห่งนี้
ซึ่งในโอกาสวันนี้อันมีญาติโยมท่านสาธุชนที่เดินทางมาจากจตุรทิศอาถาทิศที่ทั้ง4ที่ทั้ง8ในโอกาสเวลานี้ได้น้อมจิตน้อมใจพร้อมจิตพร้อมใจที่จะได้ร่วมพิธีอันเป็นมงคลในช่วงระยะโอกาสเวลาที่รอพระเจ้าพระสงฆ์พระเถรานุเถระที่จะได้โปรดเมตตาในการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตั้งลำสวดมนต์ตันตามมารยาประเพณีในการประกอบพิธีอบรมสมโภชพุทธาภิเษกพระพุทธรูปพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าใหม่ใหญ่น้อยอันทปันนาตั้งไว้บนสมุขีฐานเต่นแก้วประดิษฐานเป็นที่ไหวสักการะปูจาในธรรมศาลาหอฉันอุดมสมสุขที่วัดสปุงน้อยแห่งนี้นะครับซึ่งได้มีญาติโยมผู้อันเป็นศิษยานุศิษย์อุปถากอุปถัมภ์คำจูหนุนวระพระพุทธศาสนาในเมตตาปรมีธรรมของท่านอาจารย์ท่านพระครูท่านพระสมุกินิทัศน์ท่านสมุเคนะครับท่านเจ้าอาวาสได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากญาติโยมได้มีเจตนาน้อมนำถวายพระพุทธรูปอันเป็นพระพุทธรูปมงคลทรงเครื่องจักรพรรดิประดิษฐานเป็นพระประธานในศาลาของฉันแห่งนี้ซึ่งการดำเนินการก่อสร้างยังศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยแห่งนี้ก็ดำเนินการเสร็จสิ้นไปเกือบจะ100%นับไปแล้วก็ประมาณ 80% ตกแต่งภายในสักเล็กสักน้อยจะได้ขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากญาติโยมผู้มีบุญอันเป็นเศรษฐีนาบุญนายทุนผู้ใจดีจะได้ร่วมกันบริจาคปัจจัยในการส่งเสริมสร้างกำจูอุดหนุนวัดสปุงน้อยแห่งนี้นะครับจะได้เจริญพรและก่อนนำเรียนกับเรียนถวายบาอาจารย์พระเถรานุเถระถึงกำหนดการในการที่จะได้ประกอบพิธีในการอบรมสมโภชในโอกาสช่วงค่ำวันนี้พิธีอบรมสมโภชพุทธาภิเษกพระพุทธรูปอันเป็นพระพุทธรูปเจ้าองค์เก่าใหม่ใหญ่น้อยตามอริยประเพณีล้านนาบ้านเฮาเมืองเฮานั้นจะแบ่งพิธีเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับในช่วงภาคค่ำนี้ก็จะมีพิธีการในการเจริญพระพุทธมนต์นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์บาอาจารย์พระเถรานุเถระได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตั้งลำในโอกาสนี้น้อมกราบถวายความเคารพน้อมนบบูชาในเมตตาบารมีธรรมแห่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าหริพูนชัยซึ่งหลวงพ่อจะได้เมตตามาเป็นประธานสงฆ์พร้อมกันนั้นก็จะได้เมตตาในการอธิษฐานจิตในพิธีอบรมสมโภชพระพุทธรูปในโอกาสค่ำวันนี้ตยนะครับญาติโยมสาธุชนเราทุกท่านนอบน้อมกราบถวายความเคารพนะครับได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจานับว่าเป็นบุญปากได้กราบในนบศีลธรรมศิลาจริยวัตรในพระเดชพระคุณหลวงพ่อซึ่งเป็นพระเถระที่มีความกรุณาเมตตาต่อท่านพระสมุเคเป็นอย่างยิ่งในทุกๆงานวันนี้ในเมตตาบารมีธรรมของหลวงพ่อได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วเพื่อที่จะเป็นประธานในพิธีอบรมสมโภชในตอนภาคค่ำนี้นะครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมญาติโยมท่านสาธุชนตลอดถึงครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่ได้กราบในเมตตาบารมีธรรมในการเจริญพระพุทธมนต์ในโอกาสค่ำวันนี้ได้เดินทางมาถึงครบพร้อมเราจะได้เริ่มประกอบพิธีอันเป็นมงคลในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจะได้นอบน้อมบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันจากนั้นก็จะได้สมาทานเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันพร้อมกันนั้นก็จะได้เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนผู้เป็นตัวแทนเนื้อนาบุญนั้นเป็นเศรษฐีนาบุญในทุนผู้ใจดี
ที่ได้ทำการอนุเคราะห์สงเคราะห์มีส่วนในการถวายพระพุทธรูปอันเป็นพระพุทธรูปองค์นี้ได้ประดิษฐานในธรรมศาลาหอฉันแห่งนี้จะได้จุดเทียนมงคลตามลำดับอันประกอบไปด้วยเทียนพุทธวิปัสสีเทียนมงคลซ้ายขวาเทียนนวโลกุตละธรรมทั้ง9เล่มได้จุดเทียนธาตุทั้ง4นะครับพร้อมกันนั้นก็จะได้จุดเทียนถวายพระเถราจารย์ตีขันสาครบัตรน้ำมนต์นำนั้นก็จะได้ยืนยงองค์การสมมาแก้ว5โกฏาตามอริยประเพณีเมื่อได้ยืนยงองค์การสมมาแก้ว5โกฏาเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะได้กราบในเมตตาบารมีธรรมพระเถระจำนวน1รูปซึ่งเป็นพระเถระที่มีพรรษายุการเป็นที่เคารพของเราบรรดาโยมสาธุชนได้เป็นประธานในการจุดเทียนชัยพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เมตตาสวดพระคาถาจุดเทียนชัยลำดับนั้นก็จะได้กราบอาราธนาพระปริตพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตามอริยประเพณีเมื่อพระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์เป็นที่เรียบร้อยก็จะได้กราบในเมตตาพระเถราจารย์ได้คลายจากสมาธิได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์โปรยเข้าตอกดอกไม้ถวายพระพุทธรูปเจ้าองค์ใหม่หลังจากนั้นก็จะได้น้อมประเคนเกณฑ์ถวายจตุปัจจัยทายธรรมต่อพระเจ้าพระสงฆ์ในพิธีภาคค่ำนี้ก็จะเสร็จสิ้นเพียงแค่นี้และในธรรมศาลาแห่งนี้ก็จะมีการเทศนาธรรมจำนวน3ภูกอันเป็นมังกรกรรมในพิธีพุทธาภิเษกปฐมสมโพธิกถาและธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพระสงฆ์จำนวนปัจจวัค5รูปจะได้สวดเบิกตามอริยประเพณีมีพิธีการกวนเข้ามัทุปญาตเพื่อที่จะได้อังคาดถวายในโอกาสพิธีสมโภชเบิกพระเนตรในวันพรุ่งนี้เจ้าเวลาตี 4โดยประมาณจะมีพระสงฆ์แห่มชุดหนึ่งที่จะได้ประกอบพิธีในการอบรมสมโภชเบิกพระเนตรพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าพระประธานในศาลาหอฉันอุดมสมสุขของวัดสะปุงน้อยฉะนั้นดำเรียนถวายพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระตลอดถึงเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้รับรู้รับทราบถึงกำหนดการที่จะเกิดขึ้นในโอกาสภายภาคหน้านี้ซึ่งในโอกาสเวลานี้ญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาร่วมบุญนะครับเนื่องจากว่าในบริเวณธรรมศาลาหอฉันแห่งนี้ได้จัดพระเดียงสงฆ์ถวายครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์อันเป็นที่นั่งรับรองครูบาอาจารย์ที่จะได้เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ด้านหลังนั้นญาติโยมสาธุชนได้พักผ่อนตามมัธยาศัยในช่วงเวลานี้ได้อุจาปราศัยกันเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมในทุกๆฝ่ายให้เรียบร้อยนะครับซึ่งในโอกาสวันนี้ในเมตตาบารมีธรรมบาอาจารย์พระเถรานุเถระอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเจ้าคุณประเทศรัตนนายกหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าหริพูนชัยในเมตตาบารมีธรรมของท่านอาจารย์พระครูรัตนวรรณสาธรครูบาไกรราชรัตนวรรณโนวัดพุทธสถานอุโบสถดอนตองเมตตาบารมีธรรมของท่านอาจารย์พระครูประหลัดนันทวัฒน์ครูบาพยุงศักดิ์คำพิรธรรมโมเจ้าวาดวัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตาในการเป็นพระภาวนาจารย์อธิษฐานจิตนะครับพร้อมกันนั้นได้กราบในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อและเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์เจ้าคณะอำเภอป่าซางเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้าจะได้เมตตาเป็นพระภาวนาจารย์แห่ง1รูปซึ่งในโอกาสเวลานี้พระเจ้าพระสงฆ์บาอาจารย์พระเถรานุเถระตีทางวัดได้กราบในเมตตาบารมีธรรมนิมนต์มานั้นกำลังทยอยเดินทางมานะครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมก็จะได้แจ้งให้ญาติโยมสาธุชนได้ประพร้อมกันบน
ศาลาหอฉันแห่งนี้นะครับรู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดละปูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขรู้บายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและรูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดัง
ที่จะมาห่วมเป็นเกียรติภายในงาน เช่นก๊อฟกันพักดีวิจิตรบูมภาคภูมิ เก้าธานชน และดารานักแสดง ทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้ารู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม 2566 โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ วันศุกร์ที่26พฤษภาคม เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไป ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม 2566 เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขรู้บายท่านได้ทำศาสนาขอบคุณเวลา9:39 นาทีได้แห่เฉลิมฉลองสมโภชอย่างพระพุทธปฏิมากรพระพุทธมหาธรรมจักรพรรดิมุนีอันเป็นพระพุทธปฏิมากรพระประธานในศาลาหลังใหม่ซึ่งเป็นศาลาหลังใหญ่ของวัดสปุงน้อยเมืองเวลุคามป่าซางในวันนี้ตรงกับเดือน9เหนือออกได้7 ค่ำพร่ำว่าเป็นวันศุกร์ที่26เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2566ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งซึ่งในประเพณีของวัดสปุงน้อยเรียกว่าประเพณีครูบาอ้ายเปิดจะทำในเดือน9ออก8 ค่ำก็คือวันพุธวันนี้ท่านเจ้าวาดจึงถือโอกาสว่าวันนี้ตลอดทั้งคืนจะได้จัดการอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมยกพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าไปตลอดคืนจนกว่าจะรุ่งสางในวันพรุ่งนี้เบิกพระเนตรไข่สายตาพระเจ้าแล้ว9 โมงจะทำการอาบองค์ส่งน้ำพระธาตุและส่งน้ำอัฐิของครูบาอ้ายอินทปัญโยเป็นประเพณีธรรมเนียมเมืองป่าซางมีครูบาอ้ายครูบาสีวัยดังนี้เป็นต้นในสมัยก่อนในการอาบองค์ส่งน้ำอัฐิอันดับแรกในเบื้องต้น
กล่าวขอกราบนมัสการถวายความเคารพซึ่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธานนบน้อมกราบพระพุทธปฏิมากรพุทธรูปอันได้ประดิษฐานทปนาตั้งไว้ในวิหารในโรงอุโบสถพระธาตุเจ้าเจดีย์เก่าแก่แต่โบราณแห่งวัดสปุงน้อยเมืองเวลุคามตัตตินีกราบอธิธาตุครูบาเจ้าอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสผู้เป็นพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในระหว่างนี้เดี๋ยวรอพระภาวนาจารย์อีก2 รูปขอเวลาแหมสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวถ้าว่าครูบาอาจารย์กำลังติดต่อถ้าว่า5 นาทีเพิ่นมาถึงเขาจะไหว้พระรับศีลไปก่อนซึ่งในขณะนี้มีบารมีแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดละปูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารซึ่งเป็นพระราชาคณะจันเทพผู้เมตตาเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ที่ใจดีมีเมตตาต่อศิษย์ทัดนั้นมาวันนี้หลวงพ่อท่านพระครูวิมลธรรมจารีรองเจ้าคณะอำเภอปะซางครูบาหลวงวัดสปุงหลวงผู้มีพรรษายุการที่นั่งปรกอธิษฐานจิตทัดมานั้นคือท่านพระครูรัตนวรรณครูบาเจ้าไกรลาดรัตนวโนพุทธสถานอุโบสถดอนตองท่านพระครูปลัดนันทวัฒน์ครูบาพยุงศักดิ์แห่งวัดป่าแดดที่องค์พระพิฆเนศพระมหาคณปฏิดังที่สุดในขณะนี้ครูบาพยุงศักดิ์พระครูปลัดนันทวัฒน์ก็นั่งปรกอีกสักครู่หนึ่งที่จะนั่งปรกอธิษฐานจิตที่กำลังเดินทางมาก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ที่รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระพุทธบาทตักผ้าอีกรูปหนึ่งตอนนี้คณะสงฆ์ส่วนที่จะได้นำเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันก็เดินทางมาแล้วหลายรูปตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็นิมนต์ตั้งในเลยนะครับที่จะนำเจริญพระพุทธมนต์วันนี้นำเรียนคุณโยมเจ้าภาพครอบครัวคำพานุชโดยการนำของคุณนิธิโรธเป็นต้นและคณะใหญ่คำพานุชครอบครัวใหญ่วงตระกูลนี้เราได้มีโอกาสเจอกันอยู่หลายครั้งหลายหนได้อ่านชื่ออ่านนามจนขึ้นใจแล้วนะคุณนิธิโรธและคณะวันนี้เป็นวันสำเร็จก่อสร้างเราประกาศหน้าต่างประตูไฟตกแต่งสิ่งไหนท่านเจ้าภาพก็รับเป็นเจ้าภาพหมดหลายงานที่ผ่านมาเก็บหอมรอมริบไปทีละน้อยบอกว่าวันนี้หน้าต่างขาดนะเดี๋ยวคุณนิธิโรธยกมือละอันนี้ขาดนะเดี๋ยวคุณโยมยกมือแล้วหลายงานนะผมจำได้ว่าไม่ต่ำกว่า5 ครั้งที่เราเก็บหอมรอมริบมาวันนี้เป็นวันสำเร็จบอกว่าศาลาหอฉันให้ชื่อว่าหอฉันอุดมสุขเพราะว่าเป็นที่ฉันภัตตาหารจังหันเช้าภัตตาหารเพลคุณโยมมาที่วัดก็มารับประทานอาหารตรงนี้ด้วยเขาบอกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของวัดก็เลยบอกว่าให้ชื่อว่าหอฉันอุดมสมสุขดีกว่าดังนั้นวันนี้เราเก็บหอมรอมริบมาเป็นเวลานานเป็นวันสำเร็จแล้วถ้ามีการสร้างพระพุทธรูปคนเหนือล้านนาจะต้องจัดการพุทธาภิเษกอบรมสมโภชไปตลอดทั้งคืนนี้ถ้าใครจะโต้รุ่งตามมัธยาศัยนะไม่ว่ากันไม่ต้องเกรงใจทำไมต้องโต้รุ่งเพราะตามพุทธประวัติพระพุทธองค์ตรัสรู้ในเวลาย่ำรุ่งคนเหนือและว่าตีนฟ้ายกประมาณตี 4 ตี 5เนี่ยตอนนกร้องไก่ขันเป็นยามที่พระองค์ตรัสรู้ดังนั้นการเบิกพระเนตรจะต้องเบิกในตี 4 ตี 5ประมาณนี้ดังนั้นทำไมถามเบิกกลางคืนนี้ได้ไหมไม่ได้นะบางที่ก็ได้แต่ว่าเราจะเอาประเพณีโบราณไว้ดังนั้นครอบครัวคำพานุชใครจะโต้รุ่งสัญญาใจยกมือได้นะผมจะอยู่ถ้าไม่อยู่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้9 โมงเราเจอกันอีกครั้งหนึ่ง9 โมงเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นคืนนี้พิธีจะไม่ขาดนะครับเดี๋ยวรอดูพิธีว่าศักดิ์สิทธิ์มากจะต้องใช้ผ้าขาวคลุมที่พระเศียรใช้ขี้ผึ้งปิดที่ดวงเนตรและพรุ่งนี้ถึงจะเบิกเนตรตี 4บัดนี้ถวายการต้อนรับและถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ที่รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงเมืองปะซางได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยเก้าถวายการต้อนรับนะครับดังนั้นเขาจะมีเครื่องบวชตามโบราณหัวค่ำจะย้อนไปตามพุทธประวัติในกรุงกบิลพัสตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะหนีออกบวชในเวลายามค่ำอย่างนี้นะครับแล้วไปตรัสรู้อีกวันหนึ่งคือรุ่งสางใกล้แจ้งของพรุ่งนี้คืนนี้มีพิธีหลายอย่างถ้าใครอยากเห็นก็ดูนะครับลำดับแรกจะมีการนั่งปรกอธิษฐานจิตการเจริญพุทธมนต์คืนนี้เรียกว่าสวดมนต์ตันพรุ่งนี้เช้าเรียกว่าสวดธรรมจักรและสวดไขตาเบิกพระเนตรบัดนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นอันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์พระมหาเถระผู้ใหญ่พระเกจิอาจารย์พระภาวนาจารย์ที่จะได้เจริญสมาธินั่งปรกอธิษฐานจิตพร้อมพระสงฆ์ทั้งปวงที่จะเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตัน7ตำนาน12ตำนานพร้อมเมตตาณหอฉันอุดมสมสุขเรียบร้อยอันดับแรกในเบื้องต้นจักเป็นการจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยกล่าวขอกราบรัตนาท่านอาจารย์พระสมุกฤตนิธิทัศน์กิติโสภณเมธีผู้เป็นเจ้าวาดนักพัฒนาได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณบัดนี้ขอกราบรัตนาครับสาธุชนบนศาลาหอฉันล่างศาลาหอฉันในปลัมผามเต็นตั้งใจประนมมือขึ้นนะครับท่านเจ้าวาดเป็นพระนักพัฒนาสร้างหอฉันนี้ไม่นานก็แล้วเสร็จสมบูรณ์เป็นที่ประจักษ์ได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชาพระรัตนตรัยพระพุทธมหาธรรมจักรพรรดิมุนีสิริอารามมงคลแห่งหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยแล้วธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะขอปูจาพระรัตนแก้วเจ้าทั้งสามสาธุชนกราบ1กราบ2กราบ3ไหวพระพร้อมกันณบัดนี้อิมินาสการเรนะพุทธังปูเชมิอิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมิอิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาติญามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อาทินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาติญามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจลาเวระมณีสิกขาปตังสมาติญามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาติญามิ สุราเมรยะมัจจปมาตตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุลาเมรยามัจจปมาตฐานามิสิกขาปตังสมาติญามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุในคำรบเบื้องต้นท่านเจ้าอาวาสพระสมุกฤตนิธิทัศน์กิติโสภณเมธีเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อย ผู้มีความรู้ความสามารถได้เป็นประธานการก่อสร้างควบคุมดูแล ได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้น พวกเราเหล่าสาธุชนพุทธบริษัท ได้ร่วมกันกล่าวคำปูจาดอกไม้ไหว้พระสมทานศีลเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนี้ไปตามธรรมเนียมปฏิบัติการอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมยก
พุทธาพิเศษกพระพุทธปิมปาสารูปจะมีการจุดเทียนมงคลเล่มต่างๆจะขาดเทียนเล่มใดเล่มหนึ่งไปมิได้นำเรียนท่านเจ้าภาพด้วยความเคารพที่เราได้ร่วมด้วยช่วยสร้างจนสำเร็จเทียนแต่ละเล่มต่อจากนี้จะมีชื่อและมีความหมายแตกต่างกันดังนั้นไม่ว่าเราจะได้จุดเทียนเล่มไหนชื่ออย่างไรขอให้อธิษฐานให้ดีหรือถ้าไม่ได้จุดอย่าน้อยใจนะครับให้ประนมมือไว้จนกว่าจะจุดเทียนทุกเล่มครบเทียนอย่างนี้ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดเป็นเทียนขี้ผึ้งแท้ที่ฟั่นด้วยมือในไส้มีอักษรธรรมโดยเฉพาะจะเป็นมงคลแด่ผู้อธิษฐานเริ่มต้นประนมมือขึ้นได้ณการละบัดนี้เล่มที่หนึ่งจะเป็นเทียนพระพุทธวิปัสสีอันตั้งไว้เล่มกลางตามธรรมเนียมขอเรียนเชิญคุณนิธิโรธคำพานุชประธานในวงตระกูลคำพานุชได้เข้ามาที่ด้านหน้าพระประธานจุดเล่มตรงกลางสุดเทียนเล่มนี้จะเรียกชื่อว่าปูจาว่าพระพุทธวิปัสสีจะอยู่เล่มกลางเล่มที่หนึ่งดังนั้นเราทั้งหลายประนมมือขึ้นอธิษฐานปูจาพระเจ้าวิปัสสีขอคุณนิธิโรธอธิษฐานจิตตรงกลางวางอยู่ด้านหน้าหลังธูปเทียนบนโต๊ะสีทองนะครับเล่มนั้นชื่อว่าวิปัสสีเล่มต่อไปจะเป็นมงคลเล่มซ้ายมือแห่งพวกเราจะเป็นขวาพระหัตถ์แห่งองค์พระบรมศาสดาเล่มซ้ายมือเชิญคุณพิตินันคำพานุชได้น้อมจิตอธิษฐานบูชาเล่มซ้ายมือของเราจะเป็นขวาพระหัตถ์แห่งพระศาสดานะครับเรียนเชิญคุณพิตินันคู่บุญคู่บารมีของคุณนิธิโรธมาร่วมกันตลอดนะมีให้ขาดฝากไว้เป็นโยมสปุงน้อยตลอดการอุปถัมภ์การก่อสร้างทุกอย่างและซ้ายมือของพวกเราขวามือของพวกเราขวาพระหัตถ์ขวามือของเราจะเป็นซ้ายพระหัตถ์แห่งพระศาสดาเชิญคุณแม่สุขุมาพรรังพึ่งจะได้น้อมจุดเทียนเบื้องขวาเทียนมงคลขวาจะเป็นซ้ายพระหัตถ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอได้เชิญคุณแม่ครับอันนี้เป็นแม่ใหญ่รัตนอุบาสิกาใหญ่ผู้มีใจกุศลอุปถัมภ์การสร้างวัดท่านเจ้าหน้าที่ช่วยดูนะให้คุณโยมไปตามตำแหน่งจะได้คุณโยมจะได้ทราบตำแหน่งว่าจะต้องจุดตรงไหนต่อไปจะเป็นเทียนนวโลกุตระธรรมเจ้า9ประการอันมี9เล่มที่หนึ่งมงคลยิ่งเรียนเชิญท่านทนายสกลเดชประมวลพลได้เข้ามาจุดเทียนเล่มที่หนึ่งจนบนสุดเลยนะครับชุดเมื่อกี้ซ้ายมือของเราเป็นขวาพระหัตถ์ของพระพุทธรูปขวาคุณแม่คุณสุมาพรจุดละจะเป็นซ้ายพระหัตถ์ของพระพุทธรูปเรียบร้อยต่อไปนวะจะมี9เล่มที่หนึ่งเชิญท่านทนายสกลจุดเล่มหนึ่งเล่ม2เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการจักราวุฒิภัไทยวรรณกุลบูชาเล่มที่2ชุดนี้จะมี9นะครับนวะนี่แปลว่า9ดังนั้นจะมีชื่อกำกับทั้งหมดและมีพละอานิสงส์ต่างกันไปจะขาดเล่มใดเล่มหนึ่งในพิธีนี้ไม่ได้ย่อมสำคัญต้องทำให้ถูกต้องพระพุทธรูปจะศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมเนียมต่อไปขอเรียนเชิญคุณสิริรัตน์คำพานุชจุดเล่มถัดไปตามลำดับครับคุณสิริรัตน์คำพานุชในนามของลูกสาวลูกหลานในครอบครัวคำพานุชถัดนั้นไปเล่มที่4จตุธรรมมหามงคลเล่ม4เชิญคุณภูมินทร์คำพานุชจุดเล่มที่4ติดตามเลยครับติดตามเข้ามาได้เลยให้สว่างไสวดังแสงแห่งปัญญาสว่างไสวดังพระประทีปแก้วอันเลิศแล้วผ่องอำไพแห่งองค์พระศาสดา
ต่อไปขอเรียนเชิญคุณปวริษารัชชานนทโชตเข้ามาด้านหน้านะครับอธิษฐานจุดเทียนชุดนี้นวโลกุตรธรรมให้มี9ประการ9ท่านขอบคุณคุณโยมทุกท่านที่มาจนถึงวันนี้ได้สำเร็จการก่อสร้างคุณปวริษานี่มาละผู้หญิงคนไหนคืนนี้จะกวนข้าวมัทุปยาตเป็นนางสุชาดาก็เตรียมรอนะครับเชิญคุณพระนารินสายเพชรครับมาด้านหน้าจะมีการกวนข้าวด้วยย้อนเหตุการณ์ในพุทธประวัติทั้งหมดคุณโยมมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนนะครับมีได้ขาดคุณพระนารินสายเพชรถัดไปเชิญคุณอรุณทิพย์พึ่งพาเชิญด้านหน้าเลยครับสวัสดีครับเจ้าภาพของเราใจดีทุกคนตามที่ได้สนองงานสัมผัสมามีรอยยิ้มมีเมตตามีความตั้งมั่นอันไหนขาดอันไหนเกินอันไหนจะต้องเพิ่มก็บอกคุณโยมก็รับเป็นเจ้าภาพกันมาตลอดมาจนถึงวันที่เราจะได้สมโพธิคืนนี้สมโพธิพรุ่งนี้ถวายเนาะจ๊ะเนาะท่านเจ้าวาดก็เก่งไม่ธรรมดาเชิญคุณนฤชนอัศวราเชนครับคุณนฤชนอัศวราเชนวันนี้มาแล้วด้วยใจกุศลผลบุญที่จะได้รับกลับไปไม่ข้ามขั้นตอนนะครับจัดให้คุณโยมอย่างเต็มฉบับต่อไปเชิญคุณกรวรรณยศกาศคุณกรวรรณยศกาศได้เชิญครับวันนี้9เล่ม9ท่านเป็นนวโลกุตรธรรมเจ้า9ประการต่อไปจะเป็นธาตุทั้ง4เทียนนี้จะมี4เล่มตั้งบนฐานชุกกชีหรือบัลลังก์แท่นแก้วเล่มที่1ปัทวีธาตุหรือปัทวีธาตุธาตุดินเชิญคุณยอดชายณเชียงใหม่เชิญครับคุณยอดชายณเชียงใหม่ท่านอยู่ในราชตระกูลของเจ้านายไฟเหนือธาตุดินเป็นผู้หนักแน่นเล่มที่2อาโปธาตุคือธาตุน้ำชื่อท่านตรงพอดีว่าคุณทานทิพย์ทรัพย์สินมาจุดธาตุน้ำดังนั้นเล่มที่2นี่อาโปธาตุคือธาตุน้ำเล่มที่3เตโจธาตุคือว่าธาตุไฟเชิญคุณสมยศยศสกุลได้มาปูจาเตโชธาตุคือธาตุไฟต่อไปวาโยธาตุคือธาตุลมเชิญคุณกิตติยาพไทยวรรณกุลคุณกิตติยาพไทยวรรณกุลเชิญท่านครับดินปัทวีน้ำอาโปไฟเตโชลมวาโย4ท่านจุดขึ้นให้สว่างไสวต่อจากนี้ไปเราจะจุดเทียนน้ำมนต์เบื้องต้นนี้ให้แล้วเสร็จเลยนะครับจะได้เป็นระเบียบหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนอันเป็นพระผู้ใหญ่เชิญคุณกิตติภูมิวิไลวงศ์เข้าไปด้านหน้าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดจุดเทียนที่ขันสาครน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ยกประเคนถวายหลวงพ่อขอเรียนเชิญท่านครับเชิญคุณกิตติภูมิวิไลวงศ์ขึ้นมาข้างบนตามมาด้วยคุณวิลาสินีภูมิวิไลวงศ์ขึ้นมานะครับถ้าอยู่ข้างล่างมาด้านบนหรือว่าท่านติดภารกิจเชิญคุณมาริสาสุรรำถ้ามาด้านหน้าก่อนถ้ามาไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวมีหลังจากนี้จะได้ประเคนของทีหลังเชิญคุณณภาวันคำพานุชเชิญท่านครับคุณณภาวันคำพานุชเข้าไปที่หน้าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเล่มที่2ที่หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์เชิญท่านผู้ใหญ่พงศกรกันหนองผือนะครับเชิญท่านครับผู้ใหญ่พงศกรมาที่ครูบาเจ้าไกรลาด
ผู้ใหญ่พงศกรที่พระครูบาไกรลาศพุทธสถานอุโบสถดอนตองจุดและก็ยกประเคนถวาย เชิญคุณพลากรที่ท่านพระครูประหลัดนันทวัฒน์ครูบาหลวงวัดประแดเชิญคุณพลากรท่านถัดไปเชิญท่านครับคุณพลากรตรงนี้เลยนะที่ครูบาวัดประแดดจากนั้นที่หลวงพ่อพระครูวิมลธรรมจารีประธานนำเจริญพระพุทธมนต์เชิญคุณทัศนีคำพานุชคุณทัศนีคำพานุชเชิญท่านครับวันนี้คำพานุชมายกครอบครัวนะไม่ให้ขาดเดี๋ยวคนไหนขาดเดี๋ยวคุณนิติโรจน์จะเช็คชื่อต้องมาให้ครบคุณแม่ไปตรงนั้นเลยนะด้านหน้าหลวงพ่อเลยเลี้ยวขวาต่อไปที่หลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลประแดดวัดวังสิงห์คำอีกรูปหนึ่งตรงนั้นสุภาพบุรุษจะได้เข้าไปใกล้พระสงฆ์ได้ง่ายเชิญคุณยอดชายคำพานุชครับคุณยอดชายคำพานุชอ้อมไปข้างในตรงกลางเลยเนาะตรงกลางเลยเป็นมงคลแก่เจ้าภาพโดยทุกประการยกประเคนถวายบัดนี้จุดเทียนขันสาครน้ำพระพุทธมนต์ครบถ้วนตามอริยะประเวณีแต่โบราณจะได้ปูจาเตียนที่ขันแก้ว5โกธากปูจาพระปัญจรัตนะแก้ว5จำพวกจะนิมนต์ผู้เป็นเจ้าอาวาสได้จุดและโยงขัน5นิมนต์ท่านอาจารย์พระสมุกฤษนิธิทัศน์กิตติโสภณเมธีเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเมืองเวลุคามปะซางได้ปูจาเตียนที่ขันแก้ว5โกธากเล่มที่1ปูจากุลพระพุทธเจ้า56เล่มที่2ปูจากุลพระสัทธรรมเจ้า38เล่มที่3ปูจากุลพระสังฆเจ้า14เล่มที่4ปูจายังพระกรรมฐานพระสมถกรรมฐานพระวิปัสสนาญาณกรรมฐานดวงวิเศษเล่มที่5ปูจายังกุลครูบาอาจารย์เจ้าตนได้สั่งสอนกรรมฐานเกล้านิมนต์ท่านพระครูปลัดชัยนรินทร์ชยวัฒนเมธีเจ้าอาวาสวัดดงฤาษีบ้านหงได้โปรดเมตตาโอกาสปูจาลวดขอสุมาพระปัญจรัตนะแก้ว5จำพวกณโอกาสบัดนี้ขอกราบอาราธนาครับโยสันนิสินโนวัลาปนทิมุเลมารังสันเสนังมหันติงวิจัยโยสัมโพธิมาคันจิอนันตัญญลโนโยโลกุตโมตังปนามามิพุทธังอันทังคิงโกอริยปันโทจนานังโมงคัมปะเวสาญาอุนโชจามะโคธัมโมอัญญังสันติกันโลปานิโตนิญาณิโกตังปนามามิธัมมังสังโฆวิสุทโธวราตังคินัญโยสันตินทดิโยสัมปะมะลาปะหินโนคุณเนหินเนเกหิสัมมินทิปัตโตอนาสโวตังปนามามิสังฆังตังปนามามิมหาเจติยังตังปนามามิมหาโพธิโลกังสันตุองค์การสามพันเตคานแด่พันสัมปัญโยพระพุทธเจ้าเลิศดวงดีสมปันดีสร้างไว้แล้วแต่อันตินตาได้เสด็จลงมาจากเมืองแก้วตุสินตาเอากำเนิดเกิดในกัมพมันดาจือสลีมหามัญญานันทราว่าได้10 เดือนแล้วพระตนแก้วก่อนเสด็จออกจากกัมพมันดาเตียวไตได้7 บัดยางยามนั้นก็มีดอกบัวสรางมารับเอาเจ้าคิงเราก็มาจากเสื่องแม่แห่งตนเกิดมาภาวะจาตินี้จักได้เป็นพาแต่โพดโลกลงกาทัดนันแน่
พระมารดาจริงได้เสด็จคืนสู่ยังที่อยู่เวียงใจได้7 วันแม่เจ้าก็เสด็จดับขันทางไปเกิดจันทร์ฟ้าเลิศตาวาติงสาพระก็มาพิจารณาขวาดหูคนมวลหมู่ในโลกสงสารยอมปามปานกับอันโดยเกิดแก่เจ็บตายเจ้าก็คันนิงไม้เคยไปบวชเพื่อจะได้หลุดพ้นโทษในวัฏสงสารเจ้าก็มาปฏิสันทานซึ่งสันนาอามาตถือหูสัญญาก่อนลุงเจ้ามาเจ้าก็เสด็จขี่ม้ากันทางกาไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำเนรัญจลาเจ้าก็มาเอาดาบดำแก้วมาตัดเกศาถือบวชแล้วลวดปั้มเป่งทำไปใจนับอ่านได้6 วัฏษาได้ขนาดเมินนานจึงได้จำนับมานลวดหลัดพัญญาสัพพัญญูตัญญาได้นั่งเต้นแก้วปั่นหลังการอภิญญาณผ่านแผ่วอนุตตรอันโคนและเทวดาตั้งหลายห้างกลับไว้แลมปูจาบัดนี้พระสัมมาสัมพุทธัเจ้าก่อนนิพพานไปแล้วยังไว้แต่ศาสนาแก้วและคำสอนส่วนผู้ค้าตั้งหลายจะขอย่อพนมก่อนกับไว้แต่พระบาทให้บาตาในตีขากาลบัดนี้นาก็หาเป็นวันดีติทีอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันคืน7 ค่ำพำวัดเดือนเก่าเนื้ออันเป็นวาราตินทีอันผาเสดจักกะตามมังกลังกรรมอบรมสมโพธิเสกซ้อมยอมยกยังพุทธปิมปาสารูปเจ้าอันทปันนาตั้งไว้บนสมุขีฐานน้อยศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยฐานนตรวิเศษบัดนี้นาผู้ค้าตั้งหลายตั้งไปน้อยและไปนอกไปน้อยไม่มีต้นพระสมุกฤตนิธิทัตจินติโสภณเมธีเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยตินี้เป็นเก้าพร้อมกำโดยพระภิกขุสงฆ์องค์สมณเณรศิษยานุสินจุตนจุองค์โหนแห่งห้องไปนอกไม่มีกันนาสันหาอุปันหาอุปันธรรมอันมีครอบครัวคำพานุษและสันหาหนุ่มเทาใหญ่น้อยใจยิงวัดสปุงน้อยจุคนตั้งคนต่างมีเองก็สันหาสมาคีพร้อมเพียงเลี้ยงกันในอาวาสแม้ก็ตามจากได้ปุจจาน้อมนำมายังทุ่งป่าบุกผ่านลาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และลำเตียนแม้วางเวียนไว้เนื้อคานมาปั่นเป็นหางโกนทางปั้นธรรมาวิภาคเบื้องต้นหัวตีขอสมมาและถวายปุจจาเฮือนเถิงยังองค์สลีสัพปัญโยสัมมาสัมพุทธันเจ้าตนเป็นโกนเก่าแห่งอังการตานตุติยาวันโกถากอันทวนสองขอสมมาและถวายปุญญาเฮือนเถิงแก่ยังพันนวาโลกุตละธรรมเจ้าเก้าพังการกับตังเพิ่มปริยันติธรรมอันอุรานเลิศแล้วอันเป็นสว่างกันตาที่คุณโนอันล้ำเลิศประเสริฐยิ่งกว่าใดนานนาตัติญาวานโกนหากอันทวนสามนี้นะขอสมมาและถวายปุญญา
ถึงยังพระอริยสังฆเจ้าตั้งแต่แรกเก้าอันมีพระมหาอัญญาโกฏัญญาเทระเจ้าท่านนับตอนเต้าเทิงนาลันติละหิสมมุติสังขารเจ้าในกาลปัจจุบันแต่ดิลีจันตุโกถากวิภาคอันทวนสีขอสมมาเล่นถวายปุญญาเฮิงถึงแก่ยังพระกรรมฐานและวิปัสสนาญาณนั้นวิเศษเจ้าจุดวงบ่เหลือสิทธิ์สลอปัญจมังกุลหากวิภาคอันทนหาขอสมมาและถวายปุญญาถึงคุมาจันเจ้าตนสั่งสอนศีลธรรมกรรมฐานตั้งพยัญชนะและอักขระธรรมพระพิธรรมปิตังการตั้งสามและพระปริญญาติธรรมกรรมฐานตั้งบวนจูบุตรจูบานจูตนจูองค์วาสนันแต่ดีลีเล่มบนเตาแต่นั้นขอสมมาและถวายปุจจายังพระมหาจิติญาธาเจ้าตั้งพระโบสถ์พระบาทพันธะเจ้าเจดีย์ยังไม่สลีมหาปุถิลุขันจาจุโตนะอันทะปันนาตั้งไว้ตั้งบ้านนอกของนิคมป่าไม้และจอมดอยอันทะปันนาตั้งไว้ในโค้งแห่งห้องจุมปูตีบลังการตีบและตาวติงสาเหตุนันนาผู้ขานตั้งหลายขออาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นพระทานจงมีธรรมเมตตาอันนาปันติงกาหาฮับเอายังปันทุมมามิสาปุญญาตั้งหลายมวลฝูงนินานแล้วแม่นว่าศรัทธาผู้ขาตั้งหลายได้ประมาณตาโดยอังกลาวาโดยกายวันจีและมาโนนตอนนั้นในอิริยาปานตาตั้งสี่หูเจงทีได้การตำก็ดีบ่หูเจงทีได้การตำก็ดีดังอันก็ดีอันกันตำกรรมันบัดจอพิจารขอประเวณีแม่นว่าตั้งแต่อเนกันจาติสังสารจาได้พับมาดโดยแล้วบ่ได้สมมาดังอันก็ดีขอองค์สลีพระปัญจาลัตนาแก้วเจ้าตั้งหาพังการจงมีธรรมเมตตาอันนาปันติกาหาฮับเอายังภายโพดละลนโตดกับหายฮึมเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมมันเป็นบาปอันจักห้ามกรรมลาบเสียยังมักกะคือหนตั้งอันจักไปสู่ห้องนิลาปานเสียแก่สมณะศรัทธาและมูราศรัทธาผู้ขาตั้งหลายนั้นจุงจักมีบัดนี้ผู้ขาตั้งหลายได้กันตามมังกลกรรมมันพาเสดพุทธาภิเษกฮึกเกินเตจลินทีสลีอนุภาวะจำเริญแก่พุทธรูปเจ้าองค์ใหม่อันทะปันนาตั้งไว้บนสมุขีนทานขออาราธนาอันเจิญดวงญาณตั้งมวลอันพระสัพพัญโยพระพุทธเจ้าได้ปั๊มเป่งปรมี30ตัดเสียงสีอทรงไขไปเสนมหากัปจึงได้ทันลัดพญาสัพพัญโยตัญญาณเป็นพระแล้วบัญญังอันว่าผู้ขาตั้งหลายนามามีก็ขอนบน้อมไว้ปาตะตังกูแห่งพระพุทธเจ้าอันว่ากุลตั้งมวลขออาราธนามาตั้งอยู่ในปิมปาพุทธรูปเจ้าตุกเมื่อเตอภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าได้ถึงสัพพัญโยตัญญาณในกาลเมื่อใดดังอันตังญาณังอันว่าญาณอันนั้น
หาที่สุดบัดใดของการดันทันนามาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์คำทลาบตอนต่อห้าปันพระวันสานิเตออันวันญาณ16ก็ดีอริยสัจธรรมตั้ง4ก็ดีมังการญาณตั้ง8โพธิปักขิญาธรรม37ก็ดีก้องขออาราธนามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าตรงเมื่อเติเพิ่มเป็นติไวและสังการะปูจาแก่คนและเทวดาตั้งหลายถ้าลามตอนเต้าห้ามปันพระวันจาขอกาดลันธนาเทวบุตรเทวดาอินพรหมโยมราชตนมีอิทธิฤทธิเตจาอนุภาวาจุองค์ลังคานโตจงมาอภิบาลรักษายังพุทธปิมปาสารูปเจ้ากับตังพระบรมสารีริการหาเจ้าอันหาปันนาตั้งอยู่กู้ศาสนาทัดลามตอนเต้าหาปันพระวันสาบุตรใดมากราบสังการะปูจาเฮมีจิตใจไฟต่างศีลและต่างธรรมเม่นพาทนาวสุขสามพักการคือสุขในเมืองโคนและเมืองฟ้าสุขอันมีน้อยแหล่งลามหาเนลปันเป็นเจ้าก็ขอสมดังกรรมพาทนาจุเยื่อนจุงพังการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีนะมามีปุถังกุณสากลันตังนามามิธรรมังมุนิลาจติสิตังนามามิสังฆังมุนิลัญจาสาวกังนามามิกัมมัฏฐานังนิปานาคมุปัญญังนามามิกัมมัฏฐานาทายังกาจลิยังนิปานามังคุเตสกังอัญจโยโนพันเตอัญจคัมมายะถาภเลยะถามุลาเหยะถากุสเลเยมายังพุทธธรรมาสังฆกัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานันหายังกาจลิญาสังฆเตสุปัญจรัตเนสุอติเตวาปัญจุปันเนวาอวิวายันติวาลาโหวากาเยนะวาวัจจญาวามนัสสาวาปมาตังวากาลวังวากาสิมหาติสัญญาธาธัมมังปฏิกโลมันเตสังโนพันเตพุทธานติลัตนาปัญจกังอนุกัมปังอุปาตญาอัญจยังอัญจญาโตปันติกันหันตุสัพพังโตสังฆมันตุโนท่านพระครูปลัดชัยนรินทร์ชยวัฒนเมธีวัดดงฤาษีโอกาสปูจาลวดขอสุมาพระปัญจรัตนะแก้ว5โกธากท่านอาจารย์พระสมุกิจนิธิทัศน์เจ้าอาวาสได้ยกขันแก้วขึ้นเกณฑ์ติเต้นแก้วพระเจ้าตามแบบเบ้าแต่โบราณสาธุชนวันนี้กระเดียวเรื่องน้ำเอาน้ำเย็นๆนะครับดูแลพระสงฆ์ตลอดฝากบุญคุณโยมนะร้อนพอสมควรหลังจากนี้คงได้ติดแอร์เร็วๆนี้นะคุณโยมนะดังนั้นก็เจ้าภาพเตรียมพร้อมก็แล้วกันเพราะว่าเวลาเป็นโรงฉันนี่ฉันข้าวฉันภัตตาหารของพระสงฆ์นี่ถ้าร้อนอย่างนี้นี่อาหารไม่อร่อยแน่ดังนั้นต้องเย็นไว้ก่อนต่อจากนี้ไปช่วงเวลาสำคัญเทียนเล่มนี้เป็นเทียนเล่มที่ใหญ่กว่าเทียนเล่มทั้งปวงอันได้ตั้งไว้ชื่อว่าเทียนชัยมหามงคลเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นพุทธาภิเษกเชิญคุณนิธิโรธคำพานุชมานั่งใกล้ๆตรงนี้เพื่อจะดูแลหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนในการถวายแป้งเจิมถวายเทียนชนวนและถวายอุปถากเชิญคุณนิธิโรธมาใกล้ๆเจ้าอาวาสบัดนี้เก้ากับผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารเมตตาเจิมเตียนชัยและจุดเทียนชัยปาดกองวงเข้าประจำที่เตรียมพร้อมผู้บอกไฟประจำที่รอสัญญาณสาธุชนประนมมือขึ้นเทียนเล่มนี้ชื่อว่าเทียนชัยปรารถนาชัยชนะชัยยะมงคลใดๆก็ย่อมสำเร็จจักเป็นเทียนที่เป็นสัญลักษณ์ของการพุทธาภิเษกสมโภชพระพุทธรูปหลวงพ่อเมตตาบริกรรมคาถาเจิมเทียนชัยให้เป็นพุทธชัยยะธรรมชัยยะสังฆชัยยะได้108แห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณประจุไว้ในเทียนชัยเล่มนี้ขอพระพุทธรูปองค์นี้ได้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมีพุทธานุภาพใครมากราบสักการะให้สำเร็จทันจิตสมปรารถนาทันใจคุณนิธิโรธประเคนถวายเทียนชนวนต่อหลวงพ่อจักได้จุดเตียนชัยพระสังฆเจ้าจะสวดคาถาลั่นกองณบัดนี้พุทโธขึ้นแห่ปาดกองวงขึ้นผู้ขึ้นบอกไฟหลักกังเด้งขึ้นเนอสาธุสาธุสาธุสัพพทุกขาอุปัตตวาอันตรายาจาสันตุสัพพสุธีปวันตุเตสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนต่อจากนี้พระสังฆเจ้าจะได้นั่งปรกอธิษฐานจิตและเจริญพระพุทธมนต์สูตรมนต์ตันสืบไปสักเคกาเมจลูเปคิริสิครตเตจันตลิเควิมาเนทิเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหาเนเกหวัตถุมหิเขเตภูมิมัทาทโยจตุโลกปรราชายะมราชาอินโตเวสสุวรรณราชาอริยเมตรโยโพธิสัตโตจะสาวกาจลิญาจะปุถุจนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปสันนาธรรมเมปสันนาสังเคปสันนาพุทเทสักรวาธรรมเมสักรวาสังเคสักรวาอิโตฐานะโตญาวปรัมปราอิมัตสมิงสุจักวาเลสุเตวตายังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนะกาโลอัญญัมพัทันตาธรรมัสสวนะกาโลอัญญัมพัทันตาธรรมัสสวนะกาโลอัญญัมพัทันตาสมันตาจักวัลเลสุอันตรากชันตุเทวตาสัทธมมามุนิราชสาสุนันตุสกโมกัตตังนะโมวันตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธั
ธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามินะโมเมสัมภาพุทธานังตติสาวาลากันโนตันหังกะโลมหาวิโลเมทังกะโลมหายาโสสรนังกะโลโลกาหิโตติปังกะโลชุตินดาโลกนัญโยจันนาปะโมโคมังกะโลปุริสัสัมโพสุมาโนสุมาโนติโรเรวันโตรันติวันตันโนสมปินโตคุณสัมปันโนอันโนมาตสิจันนุตตโมปันโตโมโลกัมปัญจโตนาลัตโตวัรสารติปันโตโมตาโลสันตสาโลสุเมโตอังกะพงกาโลจุจัตโตสัมปะโลกังโกปิยาทัสสินาลาสะโพอัตตาสิการุณิโกธัมมัสสสิธัมโมนุทโธสินทัตโตอัสสัมโมโลเกติโสจาวาตาตวาโลปุโสจาวาลาโตพุทโตวิปัสสิจาอนุปัมโมสิกิสัมภาหิโตสัทธาเวสัมโพสุขันธายาโกกังกุสันโตสันทาวะโหโกนาคัมมาโนละนัญจาโหกัสสัพโพสิเลสัมปันโนโกสัมสังกัญญาปุงขาวอัตตาเวสติสังฆาตาอิเมพุทธามาหิติกานาคุณาสัมปันนาสัมภาโลกาภิปุจิตาเอเตสัมภาลาพุทธาอุตตมังกาพุงกาลาเตปิสังฆคุณาสุงปิติเยอัมมันตังปัตตังเอเตพุทธาติตาจามังกาลาหนติสัพพทาอัตถวิสติเมพุทเทอะหังวันตาสัมปันธาเตสังยันเดนะสิเลนะกันติเมตตาพันเลนะจัตเตปิโนอนุรักขันโตอโรคาเยนะสุเขนะจันตวิสันติเมพุทเตโยนะโรสารนังกันโตกัปปานิสันตาสหัสสานิตงคติงโสนะกัจจติอัตตวิสันติพุทธปาลิตังสัทธิเตเทวานิกายาสัพเพนานันตานิโยนามันวะเยนะอาชันจงเยจันเยสัติสาสหังปาวทาจัตติมังคิลังโมคตินามันนาสวังตังเขโมคันตาลังนาคังจันทวังอาสิตาสิตังสุพรหมาปัลลมาโตจาพุทธาอิติมาโตสหัสสันนังกุมาโลติโสจาโสปากาสามิติงวานังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมตินทิทัตติอุปปันโนจุติมันโตภิสัมมกายโยยัสสะสิโสทันเททาอิสระอาภูปัจเจกาวาสะวันติโนเตสัญจมัญจันโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเตเทเวสัพพมเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันทัสสะมันทิยังทัคันนาทาพันนาทารังเกนาพันธามัตถุโวสัมมันตาปาวิวาเลธามาโวมุจินาโกจินังอิติตัตตามหาเสโนกันนาเสนังอัมเปสเยปานินาตลามหัจจสัลลังกันตวานาเพระวังยันทาปาวุสังโกเมโคทานายัน
นโตชาวิจุโกตัทธาโสปัญจุทาวันติสังคุโทอาสยัง วาสิตัญจา สัมพังอภิญญายาวังติคิตวานาจังคุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวกเกสาสเนลาเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาตาภิกขาวเตจาอัตตปัมมังกาลุงสุตตวะพุทธัสสะสาสนังวิตาราเกหิปังกามุงเนสัมโมลัมมิอัญชายุงสัมเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายัสสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชันเนสุตันติมหาสัมมายาสุตังนิทิตามหาสัมมายาสุติจาอัตโตมังคลาสุตังเกสัมมาจิตเตลาหุโลวาเทธัมมัญจังเกปะลาภาเวเทวตาสัมมิติตัทธาอัปปะมัญญาอนัมปังกาธัมมาปิสัมมาโยจิตขันนานาโตอาสังขโยติ เตมิโยนามาพังกาวาเสทังวัตังกังอารัมบานันตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสพังกาวามหาจันนากุนามาพังกาวาเสทังวัตังกังอารัมบานันตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสุวรรณสามโมนามาภังกาวะสิทธังวันตะกังอารัมมานันตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเดมิโลนามาภังกาวะสิทธังวันตะกังอารัมมานันตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมโหสัทโธนัมมาภะคะวะเสทังวันตะกังอารัมมานันตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะภูริตัตโตนัมมาภะคะวะเสทังวันตะกังอารัมมานันตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะจันตะกุมาโลนัมมาภะคะวะเสทังวันตะกังอารัมมานันตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะนาลโทวะระภะคะวะสิทธังวันตะกังอารัมมานันตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะวิทุโลนามาภะคะวะสิทธังวัตตะกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเวสันตรนามาภะคะวะเสทังวัตตะกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสิทธันโธนัมมาภะคะวะเสทังวัตตะกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสันติกุสัลลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะตานะปาลมีสัมปั
ปันโนตานาอุปปารมีสัมปันโนตานาปารามัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาเปขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลาปารมีสัมปันโนศีลาอุปปารมีสัมปันโนศีลาปารามัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาเปกาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปารามัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาเปกาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาเป็นคำปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาเป็นคำปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาเป็นคำปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานาปารมีสัมปันโนอธิฐานาอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเปกขาปารมีสัมปันโนอุเปกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเปกขาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะตัสสะปารมีสัมปันโนตัสสะอุปปารมีสัมปันโนตัสสะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัมมาติงสะปารมีสัมปันโนสัมมาติงสะอุปปารมีสัมปันโนสัมมาติงสะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทโธอนันตาธิคุณโนวัตโสภะคะวะธัมโมอนันตาธิคุณโนวัตโสภะคะวะสังโฆอนันตาธิคุณโนวัตโสภะคะวะอิติปิอะระหัง
โยจักขุมาโม โมหะมาลาปะกันโทสัมมังวะพุทโธสุขันโตวิมุตโตมาลาสัพพะสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมัญชนันตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิราสานัมมามิโลกันทาโลนันจานาวินายากัญจาตันเตจาสายเตจายาสิทธิหนโตสัพพันตรายาจาวินาสัมเมนโตธัมโมทัจโชโยวิยาตัสสะสันโททัสสิสิโลกัสสาวิสุทธินิยานิโกธัมมาทานัสสัทธาลิสัตตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิราสานัมมามิโมหะปัทาลังอุปสันตทาหังตันเตจัสสะเตจายาสิทธิหนโตสัพพันตรายาจาวินาสัมเมนโตสัทธัมมาเสนาสุขาตานุโคโยโลกันสัพพะปุปะกิเลสะเชตาสันโตจายันสันตินิโยชาโกจาสาวาคันตธัมมังวิทิตังกาโรติสังฆังวรันตังศิราสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาศีลาทิฏฐิตันเตจัสสะเตชัยยสิทธิหนตุสัมพันตรายาจาวินาสัมเมนโตสัมพุทเทอาทวิสัญจตวาตสัญจสหัสเกปัญจปัตตสหัสมินามามิศิลาสาหังเตสังธัมมัญจสังฆัญจอาตเรนะนามามิหันนามาการานุภาเวนะหันตวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาภิวินัสสันตุอาเสสันตุสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจันตุวิสัตติสหัสสเกตัสสะนะนามามิศิราสาหันเตสังธัมมัญจสังฆัญจาตะเรนะนามามิหันนามังการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาภิวินัสสันตุอาเสสะโตสัมพุทเทนะวุตตาลาสเตอัฏฐาจัตตาลิสัสสะหัสสะเกวิสัตติสัตตาสหัสนินามามิศิราสาหันเตสังธัมมัญจสังฆัญจาทะเรนะนามามิหันนามาการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาภิวินัสสันตุอาเสสะโตนะโมอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคันตาเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆาสัพพิวิสุทธาสิลาทิติโนนะโมมาพัญญารัตถสรัตนัตยาสสะทุกันนะโมมากาติตัสสะตัสสะวัตุตยาสัพพินะโมการะปะภาเวนะวิกัจจันตุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวันติหนตุสัพพันธานะโมการัญจเตเจวิธิมิโหมิเตจวานเยสันตาสันตาจิตตติสลานาสลานาอินทาโลกันตะเลวะภุมมาจันเทวะคุณาคาหานคาหานาภาวะสัมภกาลังเอเตอายันตุเทวาวรังกัมมะเยเมรุราเจวะสันโตสาเหตุมุนิลาวัจจันนังโสตุมัคขังสัมมัคขังสัมเพสุจังกาวะเลสุยะคาเทวาจาพรหมุโนยังอัมเพหิกาตังปุญญังสัพพะสัมปันติสาทากังสัมเพตังอนุโมทิตวาสัมมังคาสะสันเนลัตตามาระตาหุนตัว
รังคาสุวิเศสันโตสาสนาสัจจโลกัสสาวุธิภวันตุสัพพันธาสาสนาปิจโลกันจเทวาลังคันตุสัพพันธาสัตถิงหนตุสุขิสัพเพลิวาเลหิอัตตันโนอันนิขยติพิลาจโตวะโจระโตวะมนุสโตวะอัมมนุสโตวะอาคิโตวะอุทธกโตวะปิสัจจโตวะคานุกโตวะกันดกโตวะนาคตโตวะจนะปันทโลคโตวะอาสันธัมมโตวะอาสันติติโตวะอาสัมปุริสโตวะจันดาอันติอันสัมมิกาโกนังโกกุระอาหิวิจิกามานิสัมปติปิอาจัตตาราสาสุการามาหิสายัคาลากัสสะหินานาพยันโตวันนานาโรคันโตวันนานาอุปัฏฐวันโตวะอารังขังคันหันโตปันนิธานะโตปัฏฐายาตถาคัตตัสสะตัสสะปารมิโยตัสสะอุปปารมิโยตัสสะมัตตปารมิโยปัญจมหาปาริจาเขติโสจริยาปัจฉิมาภาเวคัมภาวกันติจติงอภินิคัมมนังปัฏฐานาจาริยังโพธิปัลลังเกมาลาวิจยังสัมปัญญุตัญญนังปฏิวิทังวโลกุตตระธัมเมปิสัมเพปิเมปุตตะคุณเนอวจิตตวเวสาลิยาติสุปังกาลันตาเลสุติยามารติงปาลิตังกาลนโตอายัสสัมมานันตเทโรวิยากาลุญญาจิตังอุปปันธาเป็นตวงโกติสัตตาสหัสเสสุจังกาวะเลสุเทวันตายาสนัมปันติกันหันติยัญจเวสาลิยัมภูเรโรกามนุสันทุภิกขาสัมพุตันติวิธัมภยังคิปัมมันตระธาเปสิปาริตันตัมพนามเหเอวเมสุตังเอกังสัมมัญญังภังกวาสาวัตติยังวิหารันติเจตวันเนอันดาทปินติกัสสะอัลลัมเมอัตตังโคอัญญตัลลาเทวตาอภิกันตายาลัตติยาภิกันตาเกวัลกัมปัญจิตตวันนังองภาสิตวาเยนาภังกวาเตนุปสังกัมมิอุปสังกัมมิตวาภังกวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตถาสิเอกามันตาทิตาโคสันเทวันตาภังกวันตังคาทายาอัจจภาสิภาหุเทวามนุสัจจมังกัลลานิจินตยุงอากังขามานาโสทานังพรุหิมังกามุตตมังอเสวนาจะภาลนังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังกัลลามุตตมังปันติรูปะเทสวะโสจะภูเปจังกัตตาปุญญาตาอันตาสัมมาปานิทิจะเอตัมมังกัลลามุตตมังพาหูสัจจัญจาสิปัญจวินัยโยจะสุสิงคิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังกัลลามุตตมังมัตตาปิโตอุปัฏฐานังพุทธัทธาราสาสังฆาโหอานาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังกัลลามุตตมังกัลลาจะจยันตกานันจะสังฆาโหอานาวัจานิกัมมานิเอตัมมังกัลลามุตตมังอารติวิรติปะปะมัจจปนาจะสัญญโมอะปะมะโต
สุเอตัมมังกัลลาโมตัมมังกัลลาโวจานิวัตโตจะสันตุทิจักตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวรนังเอตัมมังกัลลาโมตัมมังคันติจะโสจะสัตตาสัมมานาตัสสะนังกาเลนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังกัลลาโมตัมมังตาโปจะพรหมจาริยัญจาริยสัจจานาทัสสะนังนิพพานาจัตติกิริยาจากัลลาโมตัมมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตัญญสันนากัมปันติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังกัลลาโมตัมมังเอตาดิสานิกัตสัมปันธรรมปาราจิตาสัมปันดาโสติงขจันติตันเตสัมมังกัลลาโมตัมมันติมหามังกัลลาสุตังญาณิทะปุตตานิสัมมังคตานิภูมานิวายานิวะอันตาลิเขสัมเพวะพุทธสุมาณาภวันตุอัตโตภิสักกัญจสุนันโตภาสิตันตัสสมาหิพุทธานิสัมเมธาสัมเพธาโลกมนุสิยาปัจจายติวาจาลโตจาหาลติเยภัลลินตัสสัมมาหิเนลักขันธาอภามัตตายังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสังเขสุวัญญาลัตตนังปานิตังเนนุสัมมังอันติตันหาคเตนะอิธัมปิพุทเทลัตตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุขยังวิราคังอมัตตังปณิตังยัตถัสสะสักกะกยมุนิสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมัตถิกินจิธัมปิธัมเมรัตตันังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนโตยัมพุทธสิทโธปริวันนายิสุจิสัมมาทิมานันกาลิกัญญามโหสัมมาทินาเตนะสัมโมนาวิจันติธัมปิรัตตันังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุเยภุคันลาทัสสันตังปัสสัตตาจัตตาลิเอตานิยุคานิหนติขินัยยาสุขันตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหังพัลลานิธัมปิสังเกลัตตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุเยสุปยุตตมันา สะธัมมินานิกามิโนโคตัมมาสะสะนัมมิเตปฏิปันตามะตังวิคัยหาลัตถามุทานิโพธิโพจัมมานาอิธัมปิรัตตันนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะเทหนตุยะถินทังคิโลปันทวิงสิโตสิยาจตุปิวะเตปิอาสัมปะกัมปิโยตัตถุปัมมังสัพพุลิสังวันตามิโยอาริยสัจจานิอวิจจปัสสันติธัมปิสังเกรัตนาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติหนตุเยอาริยสัจจานิวิภาวายันติคัมภิราปัญเยนาสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติสุปะตานาเตภาวังอัตถามามาติยันติธัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุสหวัสสะตัสสะนะสัมปัฏฐายะตายัญจุใจตาภาวันติสังกายทิฏฐิวิจิกิจสิตัญจศีลพัตตังวังปิยตาทิกินจิจตุหาปะเยหิจาวิปะโมตุชัสสะพิตานาเนโภกตุงเอตัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุกินจาปิโสกัมมังกัลโลติปาปะกังกายเนาวาจายุทธาเจ
จิตัสสาวะอัปปะโพโสตัสสะปะทิสัทธายะอัปปะปัสสะ ทิตาปัตตาสา วุตาอิธัมปิสังเครัตังนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหนตุวานะปะคุมเพยะถาภูสิตาเกหิมหานามาเสปันธรรมัสสมิกิมเมตาตุปัมมังธรรมะ วาลัง อันเทสยินิพพานาคามิงปารมังหิตายาหิธัมปิปุตเทรัตตันังปานิตังปาลัมบัตตาปาลัม เมสัม ปันโนไมตรีเมตตากรุณามุติตาโอเปกขาปาลัมเมสัมปันโนอิติปิโสภะวาเมตตาปาลัมเมสัมปันโนเมตตาอุปปาลามิสัมปันโนเมตตาปารัมมัตถาปารามิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุติตาอุเปกขาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเปกขาปารามิสัมปันโนอุเปกขาปารามิสัมปันโนอุเปกขาปารัมมัตถาปารามิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุติตาอุเปกขา ปาลามิสัมปันโนเอติ ติปิโสภะคะวะตัสสะปารามิสัมปันโนตัสสะอุปปารามิสัมปันโนตัสสะปารัมมัตถาปารามิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุติตาอุเปกขา ปาลามิ มิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัมมาติงสะปารามิสัมปันโนสัมมาติงสะอุปปารามิสัมปันโนสัมมาติงสะ ปารามั มั ต ท ถะ ธปารามิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุติตาอุเปกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทโธอนันตาทิคุณโนวัตโสภะคะวะธัมโมอนันตาทิคุณโนวัตโสภะคะวะสังโฆอนันตาทิคุณโนวัตโสภะคะวะอิติปิอะระหัง โยจักขุมาโม โมหะมาลาปะกันโทสัมมังวะพุทโธสุขันโตวิมุตโตมาลาสัพพะสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมัญชนันตังวินัยยัง พุทธัง วรันตังศิราสานัมมามิโลกันทาโลนั นั น นจานะวินายา กัญจาตันเตจะสายเตจะยาสิทธิโหนโตสัพพันตรายาจะวินาสัมเมนโตธรรมโมทัชโชโยวิยาตัสสะสันโททัสสิสิโลกัสสาวิสุทธิ มีข้าว นิยานิโกธรรมาทารัสสัทธาลิสัตตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธรรมังวรันตังศิราสานัมมามิโมหะปัทาลังอุปสันตทาหังตันเตจะสะเต จายา สิทธิโหนโตสัพพันตรายาจาวินาสัมเมนโตสัทธัมมาเสนาสุขัน
ตานุโคโยโลกันสัพพะปุปะกิเลสะเชตาสันโต ชยัง สันติ นิ จ โยชาโก จะ จะ อนุโคโยโลกันสัพพะปุปะกิเลสะเชตาสันโต ชยัง สันติ นิโยชาโก จะสวะคันตธรรมังวิทิตังกาโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลาทิทิงตันเต ชา จะ สาติ ชยสิทธิหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัมพุทเทอาทวิ วิสัญจตวาตสัญจสหัสเกปัญจโคอามันเตสิภิกขโวทิพาทันเตเต เกาภวะโตปัญจโสสุงภะคะวะอิตัทธโวจะภูตะบุพังพิขเวเทวาสุรสังฆโมสัมมุปยุลลาโหอะโหสีอัตตังโคพิขเว สาโกเทวานามินโตเต เตเวตาวาติงเสอมันเตสีสันเจมาลิสันเทวานังสังฆามาคาตานังอุปัญจยพยังวาชัมปิตตังวาโลมหังโสวามะเมวะตัสสะมิงสัมมาเยทัจจังกังอุโลงกายาตมังมังหิโวทัจจังกังอุโลงกายาตังยัมภาวิสันติมยังวาชัมปิต ตังวาโล โลมหังโสวาโสปะหิยิสันติโนเจเมทัจจังกังอุโลงกายาทาอันทาปัญชาปฏิสันเทวาราชัจจาทัจจังกังอุโลงกายาทาปัญชาปฏิสาหิโวเทวาราชัจจาทัจจังกัง โลกายาตัง ยัมภวิสันติพัญญังวาชัมปิตตังวาโลมหังโสวาโสปะหิยิสันติโนเจปัญชาปฏิสัทเทวาราชัจจาทัจจังกังโอโล กายาตา อัฏฐวารุณัสสะเทวาราชัจจาทัจจังกังโอโลกายันทาวารุณัสสะหิโวเทวาราชัจจาทัจจังกังโอโลกายันตังยัมภวิสันติพัญญังวาชัมปิตตังวาโลมัง หังโสวา โสปะหิยิสันติโนเจวารุณัสสะเทวาราชัจจาทัจจังกังโอโลกายันทาสีสานันสาเทวาราชัจจาทัจจังกังโอโลกายันทาอิสานันจาหิโวเทวาราชัจจาทัจจังกังโอโล กายาตังยัม ภวิสันติมัญญังวาชัมปิตตังวาโลมหังโสวาโสปะหิยิสันติติโดงโคปันนาภิกขเวสังกันสาเทวะ เทวานามิ มินทัสสะทัจจังกังโอโลกายันตังปัญจปฏิสัทเทวาระ เทวาราชาสัตวารุณาสวาเทวาราชา จัจจาทัจจังกังโอโลกายันตังอีสานัสสวาเทวาราชาจาทัจจังกังโอโลกายันตังยัมภวิสันติปัญญังวาชัมปิตตังวาโลมาโสวาโสปะหิเอธาปิโนปิปะหิเยนาตังกิสาหิตุสังโฆหิภิกขเวเทวานามินโตอวิตาราโกอวิตาโทโสอวิตา โมโห ปิโรสัมปิอุตาราสิปะลายิติอาหันจะโคภิกขเวเอวังวันทามิสัจเจตุมหากังภิกขเวอารัญญคัตตานังวามูระ มูลกาตัง นังวาสุญญาคาราคตังนังวาอุปัชฌยาพยังวาจัมปิตตังวาโลมหังโสวามะเมวะตัสสะมิงสัมมาเยอนุสารยาตาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิจาจารณะ สัมปันโนสุกันโตโลกาวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุ
พุทธภควาติมัมมังหิโวภิกขเวอนุสารังตังยัมภาวิสัตติพยังวาชัมปิตตังวาโลมาโสวาโสปะหิยิสติโนเจมังอนุสารยาอัฏฐธรรมังอนุสารยาทัสสวะคาโตภควตาธัมโมโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปันนายิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยอิติธัมมังหิโวภิกขเวอนุสัลลังตังยัมภาวิสันติพยังวาชัมปิตตังวาหังโสวะปายยิสติโนเจ เจธัมมังอนุสารยาทาอัฏฐสังฆังอนุสารยาทาสุปฏิปันโนภควโตกสังโฆจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทันจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุกาลายสัมภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยนาคิอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสังฆังหิโวภิกขเวอนุสัลลังตังยัมภาวิสัตติพยังวาชัมปิตตังวาโลโสวาโสปะหิยิสติตังกิสะเหตุตัทธาคัตโตหิภิกขเวอรหังสัมมาสัมพุทโธวิตารังโฆอวิตาโทโสอวิตาอภิโรอาชัมปิอนุตตรสีอัปปาลายิติอิทัมมโวจังภควาอิตังวัตตานาสุขันโตอัฏฐปารังอิตัทธาโวจะสัทธารัญเยลูกขโมเลวาสุญญคาเรวะภิกขโวอนุสาเรธาสัมพุทธังพยังตุมหากาโนสิยาโนเจพุทธังสรายานาโลกาจิตันนาราสะอันตะธัมมังสารายาธานิยานิกังสุเตสิตันโนเจธัมมังสารายาธานิยานิกังสุเตสิตังอัฏฐสังฆังถ้าปุญญเขตังอนุตตรังเอวัมพุทธังสารันตานังธัมมังสังฆัญจาภิกขโวพยังวาจัมปิตตังวาโลมหังโสวานาเหสติติทัจจังคาปาลิตาวิปัสสิสานามาตุ ตุจักขุมันตัสสะสิลิมันโตสิกขิสัมปินัมมัตตุสัมภาพุทธานุกัมปิโนเวสัมพุสานัมมัตโตนาหะตังกัสสะสัพพติโนนัมมัตตุกังกุสันทัสสะมาลาเสนาปัมมัตติโนโกนาคัมมันัสสะนัมมัตตุพระมนัสสะวุสิมันโตกัสสะปัสสะนัมมัตตุวิปามุตตัสสะสัพพติอังคิลัสสะนัมมัตสักกายาปุตตัสสะสิลิมัตโตโยอิมังธัมมังหัสสิสีสัมมาทุกขาปนุทันนังเยจะปินิพุตตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุเตจนาภิสุนามหันตาวิตาสาลธาหิตันเทวามนุสานังยังนัมมัสสันติโคตมังวิจาจาลนาสัมปันนังมหันตังวิตาสาลทังวิจาจารณาสัมปันนังพุทธังวันทัพพุทธมันติเตจันเยจะสัพพุทธานิกากุทายโยสเพพุทธาสัมเพพุทธามาหิติกาสัมเพตัสสะพัลลุเปตาเวสาลาเจโหปากาตาสัพเพเตปฏิจานันติอาสัทธันตานานามุตตามังสีหานังทังนาทันติเตปาลิสาสุวิสาลันธาพรหมจักกังปวัตตินทิโลเกอปัตติวัตติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัฏฐาราสาเหนายกาตวาติสารคันโนเปตา
สิตยานุพยัญชนะทาลาพ พ ยาย ามาปะพายาสุปะปาสะเปเต มุ มุ นิ นิ กุ กุ ญ ญ ช ช ลา ลา พุทธาสัมพันยุโนเอเตสัมเพขินาส ส วาว า ชิ ชิ นา นาม หาปภามหาติจามหาปัญญามหาพลามหากาลุนิกาทิลาสเพสานังสุขาวหาทินาหาปฏิตา ตา จ จตานาเลนะจะปานินาคติปันทุมหัสสะสะสะละนาจาหิเตสิโนสักเก โลกัสสะสะเพเอเตภรายานาติสหังศิลาสัพพะเทวันธามิปาริสุตตเมวัจจะสามานัสสะเจวะวันธามิติตัทธาคเตอาสเนอาสเนธาเน กามเนจาปิสัพ พั พั น น ธา ธา สันหาสุเขนะรักขันโตพุทธาสันติกาลา ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ครูบาขลังกองลวงดัง บาติกสดสี ประเพณีดีงาม วัดสะปุงน้อย ตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซางจังหวัดละปูน ขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญสุนตาน งานใหญ่2 วาระ ระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม 2566 โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ วันศุกร์ที่26พฤษภาคม เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไป ประกอบพิธีพุทธาภิเษกประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิษฐานและทูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยภายในงานนี้มีมโหรสพสมโพธิตลอดทั้งงาน เช่นแห่พื้นเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราช การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง แข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุค และในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงาน เช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตร บูมภาคภูมิ เก้าฐานชน และดารานักแสดง ทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3 ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อย เบอร์โทรศัพท์063-756-1681 กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้า ขอเจ
กสังกันเตดมา3 แก่นสังแก่นสังตาครูบาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนทานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม 2566 โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ วันศุกร์ที่26พฤษภาคม เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไป ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ่อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม 2566 เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและรูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนาเรามงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก็กันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือกเจ้าพระยาทางช่อง 3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสะปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์หลวงนาจักสุขบาญาตินี่ครูบาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนทานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม 2566
โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ วันศุกร์ที่26 พฤษภาคม เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไป ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ่อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิทรงล้านนา พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อย เวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27 พฤษภาคม 2566 เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขท่านได้คำศาสนา เวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและรูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรามาถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าฐานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3เลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายชาตินี้ปลายหน้าครูบาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27 พฤษภาคม 2566 โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ วันศุกร์ที่26 พฤษภาคม เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไป ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ่อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27 พฤษภาคม 2566 เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้า
พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุข ครูบาอายท่านได้คำศาสนา เวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปื้นเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายชาตินี้ปลายหน้ารู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขครูบาอายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปื้นเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันป
ประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเบอร์โทรศัพท์063-756-1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้าครูบาขลังกองหลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขบายท่านได้คำศาสนาเวลา9:39 นาทีพระสงฆ์พิธี30 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานประเพณีส่งน้ำอธิธาตุและหูปเหมือนหลวงปู่ครูบาอ้ายอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยเป็นสิ่งที่เรายึดถือบูชาภายในงานนี้มีมโหรสพสมโภชตลอดทั้งงานเช่นแห่ปืนเมืองประยุกต์คณะเพชรรุ่งนาตราชการประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งแข่งขันประชันกองหลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสปุงน้อย
1681กินตาลหยาดน้ำนาบุญหลวงหลายจักสุขสบายจาดนี้ปลายหน้ารู้บาขลังกองลวงดังบาติกสดสีประเพณีดีงามวัดสะปุงน้อยตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดละปูนขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญสุนตานงานใหญ่2 วาระหว่างวันศุกร์ที่26และวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันศุกร์ที่26พฤษภาคมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสกซ้อมย้อมยศสมเด็จองค์ปฐมต่างมหาจักรพรรดิทรงล้านนาพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขวัดสะปุงน้อยเวลา2 ทุ่มแสดงพระธรรมเทศนาอบรมสมโภชองค์พระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิล้านนาวันเสาร์ที่27พฤษภาคม2566เวลาตี 5ประกอบพิธีเบิกพระเนตรหรือไข่ตาพระเจ้าพระประธานศาลาหอฉันอุดมสมสุขรู้บายท่านได้คำศาสนา หลวงล้านนารำวงย้อนยุคและในงานนี้เชิญทุกท่านพบกับดารานักแสดงชื่อดังที่จะมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานเช่นก๊อฟกันภักดีวิจิตรบูมภาคภูมิเก้าธานชนและดารานักแสดงทีมงานละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาทางช่อง3ตาละโสดอันเนอันขาดเจอว่าติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระสมุกฤตนิธิทัศน์เจ้าอาวาสวัดสับกล่าวคือว่าป้าแข่งพระพุทธเจ้าโดยอาการดังคาจักใดเวสัญนานิจะแลนาเอกังสมัญญังก็ยังมีในกาละขาดหนึ่งสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนมีภากัญญาธรรมอันงามอยู่สำราญในป่าอิสิปาตนะมิกาตายะวันเป็นที่นินาอภัยแก่เนื้อตั้งลายเมติไกเวียงป่าลานะสีพมานว่าใด500เจนขาทันโดตะละโค
พระกวาปัญจวัคคีย์เยภิกขุอามันเตสิในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็จะซึ่งยังปัญจวัคคีย์ภิกขุหาตนโดยคำว่าเทวะเมภิกขเวดูกันลาภิกขุตั้งหลายโกฏาก2 ประการอันนักบวชบอกควรเสพจันแลมีประการสันใดนั้นจะขี่ยาอันประกอบไปโดยสุขอันติดของในกามคุณก็ตั้งหลายอันเป็นกิเลสกามและวัตถุกามผงอันนินานละมกะถอยยอมถ้าเป็นของเจ้าบ้านปุตุชนบอกเป็นของอริยะเจ้าจันแลอันบอกเกิดเป็นปัญโยชนะสักอันและประการหนึ่งขีญาอันประกอบไปโดยเปลี่ยนอันก็ทำลำบากแก่ตนเป็นดังอัญญาทิฏฐิกาละเลือดดูหลอนนินาปล่อยดังไฟไว้ไปนาและไปหลังดังไฟไว้ข้างซ้ายและข้างขวาแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในละแวกอันเป็นกลางกองไฟปลายบนก็คือร้อนโดยรัศมีพระอาทิตย์ปฏิบัติตนเกินลำบากแก่ตนอันนี้บอกเป็นกองปฏิบัติแห่งอริยเจ้าทั้งหลายก็ทำแล้วบอกเป็นคุณประโยชน์นาสักอันจะแลเอเตเตภิกขเวโอโภอันติอนุปคัมมามัจจิมาปฏิปทาดูกัลลาภิกขุตั้งหลายโกตถากตปฏิบัติเข้าไปสู่ในชื่อว่าโกทางทั้งสองอันเดอยู่ในตำกลางคือบอกเข่งนักบอกญาณนักก็จึงได้ตลัดพญาสัพพัญโยตัญญาณบังเกิดยังตัวคือพญาอันเล็งหันทำตั้งมวลจันแลญาณการณีอันบังเกิดยังญาณพญาเล็งหันยังคำตั้งหลายตั้งมวลเป็นไปเพื่อล้ำงับดับกิเลสจันแลนนาเพื่อตลัดยิ่งนักยังอริยสัจธรรมเพื่อกัตตมนิพพานแจ้งก็มีและกัตตมาจัสสาภิกขเวดูกัลลาภิกขุทั้งหลายเอ่ยส่วนอันว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือการปฏิบัติอยู่ปานกลางบอกเข่งบ่ยานมากนักอุตถากตาใดตลัดพญาเป็นสัพพัญโยบังเกิดยังนิจาตาเล็งอ่านทำตั้งมวลก็เกิดเป็นไปจะเล่นนารำงับดับเสียยังกิเลสตัณหาตั้งมวลเพื่อรู้ยิ่งนักเพื่อนินาตลัดยิ่งนักเพื่อกัตตมเปลี่ยนยังนิพพานคือแจ้งนั้นฝงได้จาอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกส่วนมัชฌิมาปฏิปทานั้นคือมรรค8 ผงนี้มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาบาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาจิโวสัมมาปัญญโมสัมมาสติสัมมาสมาธิจัลแลอันกูตถากตาหากได้ตัดยังสัพพัญโยตัญญาณอันเป็นที่บังเกิดยังตาคือพญาอันเล็งหันทำตั้งมวลจันแลอันบังเกิดยังญาณพญารู้ธรรมตั้งหลายตั้งมวลจะแลนาก็เป็นไปเพื่อล้ำงับดับกิเลสเพื่อเกิดรู้ยิ่งนักจันแลเพื่อกระทำยังนิพพานคือแจ้งก็มีแลอิตังโขปัญญาภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง
ภิกขเวดูกัลลาภิกขุทั้งหลายส่วนว่าอริยสัจจะนั้นเราเกิดปฏิสันติกำเนิดอันเกิดมาแก่งสัตว์ทั้งหลายอันเป็นทุกข์มากนักจันแลตั้งแต่เกิดในท้องแม่ขี่ยาอันจักได้ยินก็บ่มีเตือนย่อมได้เสวยทุกข์ในตนในใจบ่ขาดสายเป็นดังโยในโลกันตะนั้นโลกนั้นจะแล่นนาแม่นบ้าจะลาเท่าแก่ก็มาเป็นทุกข์ขังแม่นบ้าเปียดขี้อันเกิดในตนตำมวลก็มาเป็นทุกข์จะแลแม่นว่ามารานาควรโจติตายแตกมางแห่งขันตั้งหาก็มาเป็นทุกข์ขังจะแลนาขีญาอันประกอบไปโดยผู้อื่นมายังตนก็เป็นทุกข์จะแลการใดพัดภาคจากของติ่งหักก็มาเป็นทุกข์จะแลนาใครใดวัตถุอันใดและบ่ได้ตามความปรารถนานั้นก็มาเป็นทุกข์จะแลนาสังคิเตนะปัจจุปาทนาขันตาทุกขาขีญาบังเกิดยังขันธะตังหาคือวันรูปะขันธาเวทนาขันธาสัญญาขันธาสังขารขันธาวิญญาณขันธาก็มาเป็นทุกข์มากนักและอิตังโขปันนาภิกขเวทุกขาสมุทัญญังอดิญญาสัจจังยันยังตัณหาปนพภวาภิกานันติดูกัลลาภิกขุทั้งหลายตึงตนนุ่มและตนเท่าทุกขาสมุทัญญาสัจจะเกิดธรรมชาติผงในสิ่งเดียวและผงได้จาส่วนอันว่าตัณหาอันมีปกติเกิดบังเกิดอย่างบุญภาวะคือวิบากภูตรูปประกอบไปโดยนันทิลากะยินดีในสภาวะที่เกิดจันแลอันเป็นในกามโกณภาวะตัณหาอันเป็นไปกับติทธิและเกิดเอาโดยคำว่าโลกนี้เป็นของมันของเตียงวิภาวะตัณหาอันเป็นไปโดยอุเฉกาติทธิอันคือเอาโดยคำว่าโลกนี้ขาดเสียจัดแลนนาภิกขเวดูกัลลาภิกขุทั้งหลายตึงตนนุ่มและตนเขาส่วนอันบาทุกขะนิโรธาสัจจะนั้นคือธรรมญาติอันระงับดับเสียยังลากะตัณหาสิ่งเดียวจัดแลนนาทำอันใดเป็นเหตุคือละเสียยังกิเลสตัณหาทั้งมวลก็ดีทำอันเป็นเหตุคือพ้นจากทุกข์ทั้งมวลก็ดีทำอันใดที่เป็นเหตุคือกตัมบ่มีอะไรใจคล้องในตัณหาทั้งมวลทำอันใดชื่อว่านิโรธาอริยสัจกล่าวคือว่านิพพานสิ่งเดียวจัดแลอิตังโขปันดาภิกขเวดูกัลลาภิกขุทั้งหลายเกิดได้อัตถังกิกามักตั้งแปดประการผงนี้สิ่งเดียวและผงได้ยาเกิดได้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิพระพุทธเจ้าสำแดงอย่างอริยสัจธรรมตั้งสี่ประการแล้วตินี้จักสำแดงอย่างญาณปัญญาอันเป็นไปในสัจจะทั้งสี่นั้นหากเป็นสามคือสัจจะญาณกิจจะญาณกตญาณว่าอันแลส่วนอันว่าจักคงเกิดว่าปัญญาอันเล็งหันธรรมทั้งมวลก็เกิดมีแก่ตถาคตวิชาปัญญาอันรู้ธรรมวิเศษยิ่งนักก็เกิดมีแก่ตถาคตยันแล
อาโลโกลัสมีคือว่าพญาอันรุ่งเรืองส่องแจงหานธรรมทั้งหลายทั้งมวลก็เกิดมีแก่กูตถาคตในธรรมทั้งหลายทั้งมวลอันพระตถาคตบทได้ฟังในสำนักแห่งปุกละผู้ใดผู้หนึ่งในกาละเมื่อก่อนโดยอาการว่าทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลผงนี้ชื่อว่าทุกขอริยสัจจะจันแลส่วนว่าตาคือพญาอันเล็งหันธรรมทั้งมวลก็เกิดมีแก่ตถาคตจันแลพญาอันรู้ยังคำโดยประการต่างๆนานาก็เกิดมีแก่โกตถาคตปุกละผู้มีพญาเพิ่งนินาแค่กฎหมายรู้แลตังโขปนิตังตุขังดูกัตราภิกขุทั้งหลายตึงตนนุ่มและตนเท่าตาคือพญาอันเล็งหันธรรมทั้งมวลก็เกิดมีแก่กูตถาคตแลพญาอันรู้ยังธรรมวิเศษยิ่งนักก็เกิดมีแก่ตถาคตแลลัสเมงคือพญาอันรุ่งเรืองส่องแจงหันธรรมทั้งมวลก็เกิดมีแก่ตถาคตยันแลในธรรมทั้งหลายอันตถาคตบ่ได้ฟังในสำนักแห่งปุกละผู้ใดในกาละเมื่อก่อนตนพระก็ได้ตรัสรู้โดยคำว่าทุกข์ทั้งมวลผงนี้ว่าเป็นทุกข์แต่แลส่วนทุกขสมุทัยสัจจะคือว่าตัณหาทั้งมวลนั้นอันคนที่มีพญาและปัญญาก็หากพึงละเสียตังโคปันในตังทุกขังสมุทัยยังอริยสัจจะปะเยนันติส่วนอันบาทุกขสัจจะคือว่าตัณหาทั้งมวลนั้นตถาคตได้ละเสียแล้วจะแลนดาเกตังทุกขานิโรธังอริยสัจจันติเมปิกเวดูกัลลาภิกขุทั้งหลายเฮ้ยส่วนว่าตาคือพญาอันเล็งหันธรรมทั้งหลายทั้งมวลก็เกิดมีแก่ตถาคตจันแลพญาอันรู้ธรรมทั้งหลายก็เป็นมีแต่ตถาคตจันแลพญาอันรู้ธรรมทั้งหลายโดยประการต่างๆนานาก็เกิดมีแก่พระตถาคตจันแลพญาอันรู้ธรรมดวงวิเศษยิ่งนักก็เกิดมีแก่ตถาคตจันแลลัสมีคือว่าพญาอันรุ่งเรืองส่องแจงหันยังธรรมทั้งมวลก็เกิดแก่ตถาคตในธรรมทั้งหลายอันบ่ได้ฟังในสำนักแห่งปุกละผู้ใดในกาละเมื่อก่อนตถาคตเจ้าก็ได้ตรัสรู้ด้วยคำว่าธรรมจารย์ทั้งหลายทั้งมวลนั้นได้ชื่อว่านิโรธาอริยสัจจะคือนิพพานสิ่งเดียวจะแลนดาภิกขเวดูกัลลาภิกขุทั้งหลายเฮ้ยจึงตนนุ่มตนเขาทุกขนิโรธาอริยสัจจะคือนิพพานนั้นปุกละผู้มีพญาเพิ่งรู้แจ้งตามดังพระตถาคตหากกตำคือแจ้งแล้วแลส่วนว่าตาคือพญาอันเล็งหันธรรมอุทปาติก็เกิดเป็นแก่ตถาคตพญาอันรู้ยังธรรมทั้งหลายทั้งมวลโดยประการต่างๆก็เกิดมีแก่ตถาคตจันแลพญาอันรู้ธรรมดวงวิเศษยิ่งนักก็เกิดมีแก่ตถาคตรัศมีคือว่าพญาอันรุ่งเรืองส่องแจงแห่งธรรมทั้งมวลก็เกิดมีแก่ตถาคตอันบ่ได้ฟังในสำนักแห่งผู้ใดในกาลเมื่อก่อนโดยคำว่าปฏิบัติเข้าสู่นิพพานนั้นได้ชื่อว่าทุกข
นิโรธมินิปฏิปทาตังโคปนิตังตุขะนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจยังภาเวตพันเตปิกเวดูกัลลาภิกขุทั้งหลายตึงตนนุ่มและตนเขาส่วนว่าทางปฏิบัติเข้าสู่นิพพานอันนั้นเราอันผู้กัลละผู้มีปัญญาหักพึงปฏิบัติแต่และนาภิกขเวดูกัลละภิกขุทั้งหลายส่วนอันว่าตาเกิดปัญญาอันเล็งหันทำตั้งมวลก็เกิดมีแก่ตถาคตจันแลปัญญาอันลุ่งเรืองตั้งมวลอันเกิดมีแก่ตถาคตจันแลปัญญาอันรู้ธรรมโดยประการต่างๆก็เกิดมีแก่ตถาคตจันแลปัญญาอันรู้อย่างธรรมอันยิ่งนักก็เกิดมีแก่ตถาคตรัศมีเกิดว่าปัญญาอันลุ่งเรืองส่องแจ้งหันธรรมตั้งมวลก็เกิดมีแก่ตถาคตและอันบ่ได้ฟังในสำนักแห่งปุกัลละผู้ใดผู้หนึ่งในกาละเมื่อก่อนจันแลพระตถาคตหากใดตัดสรู้ด้วยคำว่าทุกขะนิโรธคามินิปฏิปทาภะหากใดจำเริญจะและนาอธิบายว่าธรรมทั้งหลายตั้งมวลอันเป็นสังคตาก็บ่ได้ฟังและเรียนในสำนักแห่งผู้ใดในกาละเมื่อก่อนแลพระตถาคตได้ตัดสโลสัจจะทั้งสี่โดยคำว่าอันนี้ก็เป็นสมุทสัจจะก็เป็นมรรคสัจจะปัญญาอันรู้โดยสัจจะธรรมทั้งสี่สันเนได้ชื่อว่าสัญญาณแลปัญญาอันรู้โดยคำว่าทุกขสัจจะเป็นปริญญาญะผู้กัลละผู้มีปัญญาเปิงแกวดกฎหมายรู้จัดแลนาสมุทสัจจะเป็นปัญหาตภะผู้มีปัญญาเปิงละเสียยังนิโรธาสัจจะเป็นสัจฉิกะตภะเปิงกะทำเกิดแจงมรรคสัจจะเป็นภเวตภะเปิงจำเริญแต่แลปัญญาอันรู้สันนิและได้ชื่อว่ากิจจญาณังปัญญาอันรู้ด้วยคำว่าทุกขสัจจะก็ได้กดแขวดรู้แล้วแลสมุทสัจจะเป็นปัญญนะพระตถาคตก็ได้ละเสียแล้วก็ได้กระทำแจ้งแล้วแลมรรคสัจจะเป็นภาเวตภะก็ได้จำเริญแล้วปัญญาอันรู้ธรรมสันนิได้ชื่อว่ากัตตญาณปัญญาอันรู้เป็นไปในธรรมทั้งสี่เป็นสามจำพวกโดยประการดังนี้ก็เกิดมีแก่ตถาคตแลญาวะกิวันจะเมภิกขเวอิเมสุอาจาโตอริยสัจจิสุเอวันติภิกขเวดูกัลลาภิกขุทั้งหลายเอ๋ยส่วนปัญญาอันเล็งหันธรรมตั้งมวลก่อนแก่อันมีในอริยสัจธรรมทั้งหลายสี่จำพวกพวกนี้จะแลกเกิดปริวัตสัญญากัตตญาณอันมีอาการนินาได้12คือว่าทุกขสัจจะทุกขปริยายะทุกขปริยาตะทุกขสมุทัยะปะหาตภะสมุทัยะปะหินะนิโรธาสัจจะนิโรธาสัจจะนิโรธาสัจจิกะตภะนิโรธาสัจจิกะมัคคะภเวตภะนิโรธคามินิปฏิปทาภาเวตาประการดังกล่าวมานี้อันบริสุทธิ์ยิ่งนักก็บ่เกิดมีแก่ตถาคตนินาญาวะกิวันจะตลาบใดดังอันแลนวปัจจญาสิ่งตถาคตปฏิบัติสิ่งเดียวต
ตลาบนั้นว่าใดตลัดสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุตตลังเมธรรมอันล้ำยิ่งในโลกอันเป็นกับโดยมารอันเป็นกับโดยพรหมอันเป็นกับโดยพราหมณ์และเทวดาทั้งหลายจะและนายะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจจิสุเอวันติปริวัตตังตวาทสากรังยะถาพุทธังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโคสิภิกขเวโดกัลลาภิกขุทั้งหลายส่วนพัญญาญาณพัญญานินาลออันเล็งหันโดยธรรมอันควรแก่อันมีในอริยสัจจะเจ้าทั้งหลายในสี่จำพวกพวกนี้อันเป็นวาลิตะวัฏสี่จำพวกอันมีในอาการ12โดยประการดังนี้อันบริสุทธิ์ดีนักก็เกิดมีแก่ตถาคตจะแลยะโตจักโขในกาละนั้นปัญญญาสิงพระตถาคตก็ได้เงือปฏิญาณด้วยกำบาลได้ตัดสัมมาสัมพุทธะอันใดตลัดโลยังทำทั้งสี่อนุตตลังเป็นอันประเสริฐอันล้ำเลิศธรรมทั้งหลายในโลกทั้งมวลอันเป็นกับโดยเทวโลกอันเป็นกับโดยมารอันเป็นกับโดยพรหมอันเป็นกับโดยสมณพราหมณ์และหมู่คนเทวดาทั้งหลายจะแลนนาญาณัญจะเมวะทัสสนังโอทาปาติดูกัลลาภิกขุทั้งหลายส่วนญาณพัญญาอันเล็งหันธรรมชาติตั้งบนก็เกิดมีแก่ตถาคตโดยอาการว่าวิมุตติธรรมอรหัตตภละคือสัพพัญโยตัญญาณแห่งพระตถาคตจะแลอกุเมนอันมีกิเลสตัณหาบ่ละล้างเสียใดขีญาอันเกิดมาปางนี้แห่งพระตถาคตอันที่ได้มาเป็นปางสุดปางซอยปฏิสนธิกำเนิดอันจะเกิดมาแต่เล่าก็บ่มีพระตถาคตในกาลบัดนี้แลอิธรรมะโบจาภควาอัตตมนาเตปัญจวัคเทยาภิกขุภควาโตภาสิตังอาเปนันตงภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีพระกัญญาอันงามก็เทศนาธรรมจักกับปวัตตนสูตรอันเด่นโดยประการดังนี้แลส่วนว่าปัญจวัคคีย์ตั้ง5ตนฝูงนั้นก็มีใจอภิรมย์โจมชื่นและยินดีตั้งก็ย่ออัจจุลีปนุมตั้งขมอมน้อมนมัสการขานรับเอาธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าว่าสาธุสาธุภาสิตังตถาคตังดังนี้ก็มีจะแลนาอิมัสสมิงจะปันนะวายกรณัสสมิงในเมื่อแล้วธรรมเทศนานี้แล้วเรามีคาถาอันนั้นนับใดชื่อว่าเยยากรณะพระพุทธเจ้าหากเทศนาโดยประการดังนี้ส่วนว่าธรรมจักคือว่าโสตาปฏิมัคคญาณอันปราศจากผงทุลีกิเลสอันเป็นมัลละและมนตินคือกิเลสหากขาดไปแล้วก็เกิดมีแก่โถนทัญญะเทระเจ้าโตนมีอายุโดยคำว่ายังกินจิสังขารธรรมจัตตาตังอันว่าสังขารธรรมอันใดหน่อยหนึ่งอันมีสภาวะรู้เกิดเป็นดังอันสังขารธรรมอันนั้นอันรู้เสียงแต่แลปวัติติจัปะกวาธรรมจักเกภุมมาเทวะในเมื่อเลี้ยวธรรมเทศนาอันนี้
พร้อมและเทวดาทั้งหลายก็ต่างโจมจื่นและยินดีตั้งก็ส่งเสียงกันไปได้ยินโดยคำว่าธรรมจักกับปวัตนสูตรล้ำเลิศประเสริฐยิ่งนักกันพระพุทธเจ้ามีโสภากัญญาหากใดหักเสียยังโลภะโตสะโมหะเสียแล้วก็เทศนาเพื่อเป็นไปในป่าอิสิปตนะมุขทายวันอันมีที่ไกลเวียงปาลานะสี่พรหมและเทวดาทั้งหลายตั้งก็ได้ยินมากหนักอันว่าปุกกลาผู้ใดผู้หนึ่งในโลกนี้บ่อาจยักเงือเป็นไปได้และภูมิมันดังเทวันนังสัตตังโสโตจาโตมหาลากิกาเทวาสัทธามนุษย์สาเวสงส่วนเทวดาพงอยู่ในจันทร์จาโตมหาลากิกาได้ยินเสียงแห่งพรหมและเทวดาทั้งหลายส่งเสียงสาธุการแล้วก็พากันส่งเสียงต่อคนไปหนอไปบนส่วนเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันทร์ตาวติงสาได้ยินเสียงแห่งเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันทร์จาตุมหาลาจิกานั้นก็ส่งเสียงขึ้นไปบนอันว่าเทวดาอันอยู่จันทร์ยามาได้ยินเสียงยังเสียงแห่งเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันตาวติงสานั้นก็ส่งเสียง ขึ้นไปบนจะแหลนนาส่วนว่าเทวดาทั้งหลายอันโยจันพาตุสิตาได้ยินแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปยังไปบนแต้มจันและยามนั้นเทวดาทั้งหลายอันโยในจันพานิมานรติก็ได้ยินเสียงสาธุการอันนั้นแล้วก็สัมปานิตาส่งเสียงขึ้นไปบนแถมเล่าส่วนอันว่าเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันทร์พรหมปลิสจาก็พากันส่งเสียงขึ้นไปบนทัดนั้นแต่เราพรหมทั้งหลายอันอยู่จันทร์มหาพรหมได้ยินเสียงแห่งพรหมทั้งหลายอันอยู่จันพรหมปโลกิตาก็ส่งเสียงขึ้นไปยังไปบนแถมจันแลนาส่วนอันว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าปลิตาภาได้ยินเสียงอันนั้นแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปบนจันแลนาส่วนอันว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอัปปมาจักตาภาได้ยินเสียงแห่งพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าปลิตาภานั้นแล้วก็ส่งเสียงต่อกันไปบนส่วนอันว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอาภัสราก็ได้ยินเสียงก่อนซ้ำส่งกันไปบนแถมเล่าและยามนั้นพรหมทั้งหลายเนินนาอันอยู่ในจันฟ้าปริตาสุภาได้ยินเสียงนั้นแล้วก็ส่งเสียงกันไปบนส่วนอันว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอัปปมานาสุธาได้ยินเสียงแห่งพรหมทั้งหลายอันอยู่จันฟ้าไปต่ำสันนั้นแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปบนอัปปมานะพานังเทวะนังสัตตังโสโตส่วนอันว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าสุภาเกณฑ์อากาศได้ยินเสียงมาจากพรหมจันนั้นสันนั้นแล้วก็พากันส่งเสียงขึ้นไปบนสุภาเกณฑ์หานังเทวะนังสัตตังโสโตส่วนว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอวิวาหาก็ได้ยินเสียงนั้นแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปบนแถมจัดแลยามนั้นพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอัตตปาได้ยินเสียงยังแห่งพรหมทั้งหลายก็พากันส่งยังเสียงขึ้นไปบนจัดแลนาพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าสุทัสสาได้ยินแล้วยังเสียงแห่งพรหมทั้งหลาย
อันอยู่ในจันทฟ้าอัตตปาก็ส่งเสียงกันไปบนจันแลส่วนว่าผมทั้งหลายอันอยู่ในจันทฟ้าสุทัศสีได้ยินเสียงแห่งผมสั่นรันแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปบนสุภาปินหานังเตวะนังโสตัวส่วนว่าผมทั้งหลายอันอยู่ในจันทฟ้าอากาศนิฐานั้นก็ส่งเสียงขึ้นไปบนโดยคำว่าธรรมจักรกับปวัตนาสูตรอันนี้ประเสริฐยิ่งนักอันพระพุทธเจ้าตนมีสูปากัญญาดอกอันงามเทศนาก็เป็นไปที่ป่าอิสิปัตตนะมิกตายะวันอันมีที่จิมไกเวียงปาลาณสีจัดแลธรรมจักรกับปวัตนาสูตรอันนี้สัตโลมก็ดีพามก็ดีเทวดามารผมก็ดีปุกกัลละหญิงก็ดีชายก็ดีเท่าก็ดีหนุ่มก็ดีในโลกนี้บอกอาจจะเป็นไปได้และสัทธะสำเนียงเสียงอันเทวดาผมก็ทั้งหลายก็ร้องบอกเป่าเตือนได้ยินนั้นก็แผ่กัจฉาฉลาบขึ้นไปตั้งแต่แผ่นดินนี้ขึ้นไปตลาบต่อเตาถึงอากานิธาพงในขณะบัดเดียวมาอุตะยามเดียวโดยประการดังกล่าวมานิจะและนาส่วนหมื่นโลกจักรวาลต้องมวล สังกะเปไหวขึ้นไปบนสัพพะกะเปต้องไปลุ่มและไปบนสัพพะเวจีสัพพะเวทีก็สันดันวันไหวลอดจุกคำจุกภายก็มีแลส่วนว่าโอภาและสมีอันลุ่งเรืองส่องแจงประเสริฐล้ำเลิกกว้างขวางยิ่งนักหาประมาณบ่ใดก็ล่วงคำอนุภาวะแห่งเทวดาทั้งหลายและพรหมทั้งหลายก็ปรากฏเกิดมีในโลกนี้โดยอนุภาวะแห่งพระพุทธเจ้าก็มีในกาลเมื่อนั้นยามนั้นแหละอาตะโขภักขวาอุทานังอุทาเนสีในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็นำเอามายังอุทานกถาอันนี้ว่าโพดูกัลลาโกนทัญญารู้แต่แล้วและบางอันก็ได้ชื่อว่าโกนทัญญาเถระเจ้าโดยประการดังกล่าวมานี้และหิโดยมีแต่และพระพุทธเจ้าทั้งหลายกันว่าได้ตัดปัญญาสัพพัญโยตัญญาแล้วก็เตียนย่อมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรดวงนี้ก่อนทำทั้งหลายทั้งมวลเหตุดังอันพระโคตมะเจ้าแห่งเราก็ได้ตัดสัพพัญโยเป็นพระพุทธเจ้าสหัมปติมหาพงศ์ก็อาราธนาขอซึ่งพระพุทธเจ้าเพื่อเทศนาธรรมในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็เทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอันนี้แก่ปัญจวัคคีย์ตั้งห้าตนมีโกนทัญญวปะพัทธิยะมหานามะอัสสชิณติป่าอิสิปตนะมิกตายวันในป่าที่นั้นเดือน10 เพ็งอันเป็นวันเข้าวัดสาจักและนาในเมื่อแล้วธรรมจักกับปวัตตนสูตรอันนี้ลำปัญจวัคคีย์ตั้งห้าตนนั้นส่วนว่าโกนทัญญาเถระเจ้าก็ได้ถึงโสตาปฏิภละแม่นสลมทั้งหลายอันมากนักประมาณว่าได้18 โกฏก็ได้ถึงมัคคะพละธรรมทั้งหลายตั้งมวลเหตุว่าได้ฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอันนี้อ่านพระพุทธเจ้าหากเทศนาก่อนธรรมทั้งหลายตั้งมวลประการหนึ่งผู้ใดได้สร้างยังคำดวงนี้ก็ดีได้ขีดได้เขียนได้แต้มก็ดีได้เทศนาก็ดีได้ฟังก็ดีก็จะมีพละอานิสงส์
อันกว้างขวางมากนักก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้จะแหลนาธรรมจักกับปวัตนาสูตรตังเนติตังทิญาก่าวยังธรรมจักกับปวัตนาสูตรก็บังคมสมเลสเสด็จสาธุสาธุสาธุหลวงพ่อท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณใดเทศนาธรรมจักรกับปวัตนสูตรกันแรกในพิธีอบรมสมโภชพระประธานและวัตถุมงคลเป็นติเรียบร้อยบัดนี้จักได้เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมท่านเจ้าภาพอันมีโยมทนายสกลเดชประมวลพลได้น้อมถวายกันเทศแด่หลวงพ่อท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจริญพรโยมทนายด้านหน้าเลยอยู่ตรงไหนเข้ามาเจริญพรเลยหลวงพ่อมีเมตตากับวัดสะพุงน้อยเป็นอย่างยิ่งสาธุเชิญญาติโยมตั้งใจรับอนุโมทนาพรตามลำดับปอดในนี้ยะถาวะลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนรสโสยถามะนิโจติละโสยถาดีและอาจในวันนี้คืนนี้เป็นวันคืนดีทิธีอันวิเศษเด่นนั้นหมายมีสมณัตศรัทธาสาธุเจ้าวัดสะพุงน้อยอำเภอปัสสังจังหวัดลำพูนโหนในง่องไปนอกก็หมายมีโอปาสกะโอปาสิกาศรัทธาทุกสารทิศต่างก็ได้มีจิตเป็นกุศลได้ปูชาธรรมชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตรนิมนต์ตนตัวอาตมะเตสนาบทเต้าแต่นั้นตกแต่งดางหามันยังตุกปะบุภาลาจาดวงดอกก็ตอกดอกไม้ลำเทียนวัตถุปัจจัยตายตานน้อมมาปูชาพระธรรมชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตรและตัวเราก็มีธรรมะเมตตาอ่อยหน้าปฏิกะหะอารับเอาแล้วโดยเดชานุภาพโกนแห่งพระพุทธเจ้าจุโถนจุพระองค์โกนแห่งพระธรรมเจ้าโกนแห่งพระสังฆเจ้าอันมีพระมหาอัญญาโกณัญญะเจ้าเป็นเขาเป็นประธานพร้อมด้วยอริยสาวกเจ้าจุโถนทั้งอดีตและปัจจุบันโกนปิตามันดาดินน้ำลมไฟอุปชยะครูบาอาจารย์บุญศีลบุญธรรมบุญกรรมฐานบุญกุศลต่างๆจงมาปกป้องคุ้มครองรักษาสมณะศรัทธามูลศรัทธาต่ำทั้งหลายอยู่ก็ให้มีใจไปไหนมีโชคมีลาภอยู่ปราศจากโรคภัยภัยยะกังวลอันตรายใต้เหนือตกออกอย่าได้มาคล้องมาปานอยู่สุขกายสบายใจจำเริญด้วยศีลสมาธิและปัญญาจำเริญไปด้วยกิจการงานในหน้าที่จำเริญด้วยธรรมะวุฒิ4ประการคืออายุวันนะสุขภละพุทธังสรณังศักดิ์สิทธิ์ธัมมังสรณังศักดิ์สิทธิ์สังฆังสรณังศักดิ์สิทธิ์อุบาสกบาสิกาทุกสารทิศมีความคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอความคิดเหล่านั้นจงสำเร็จและจงสำเร็จจงสำเร็จผลเหมือนกันทุกผู้ทุกคนสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตวนตรโยสุขีตีขายุโกภวะอภิปาทานะสีลิสนิจังมุทาปัญญายิโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุทำกันแรกได้เรียบร้อยเนออ้าวปาดกองวงหมู่แฮทุกคณะขึ้นเนอโมทนาเนอกันต่อไปเป็นกันที่2ท่านพระครู
ปลัดกิตติพงศ์กิตติโสพโนด็อกเตอร์วัดสันขยอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่จากได้ขึ้นนั่งประจำกันที่สองในโอกาสบัดนี้นะครับวันนี้จะได้นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูปลัดกิตติพงศ์กิตติโสพโนด็อกเตอร์รองเจ้าวาดวัดสันขยอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนากันที่สองการพุทธาภิเษกบัดนี้ท่านอาจารย์พระครูได้กราบนอบน้อมบูชาองค์พระประธานที่พวกเราทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานรวมกันสร้างเป็นพุทธบูชาสร้างมหาบารมีใหญ่จากได้เริ่มในการแสดงพระธรรมเทศนาพี่น้องศรัทธาเฮาเต็มเนอร์พอกันที่สองขึ้นป๊อบโกนเข้าติบได้เลยเนอร์พวกที่สองขึ้นเริ่มตั้งไฟโกนเข้าทิพย์ได้เลยญาติโยมเนอร์บัดนี้จักได้อาราธนาธรรมตามลำดับต่อไปเนอร์ไผที่จะโกนเข้าติบมาเกมได้เลยเนอร์นะโมก็ข้างอันเนอร์
นิพพานังเยนะกาลังลัมมังเยนะกาลสายังปันทิโตตังโนมะขังหุติสิตุงธรรมมุตตมังปัจยังอาราธนังกะโรมาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุอังหังวันตาเมสิราสะพุทธังธัมมังสังฆังมังคลโมตตมังอาตินะมามิรัตนังสัพพะอันตรายโยเวนัสสันโตอาเสสันโตอะหังอันวาคาวันตามิก็ไว้ยังพุทโธเสถโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนพาเสดลำเลิศยิ่งกว่าโลกทั้งสามกับทั้งพันนาวโลโกตลาธรรมันเจ้าเก่าประการแลพระอริยสังฆเจ้าตนพาเสดอันเป็นที่เกิดแห่งเนื้อน้ำบนทักเขตนายโยงอันกวนรับเอาญางตาหน้าตังอาลายอันมนุษย์และเทวดาหากปุจจาอันสัมปะโอนตะลายตั้งหลายวินาสันโตจงลำงามดับขาดหายไปอเสสันโตด้วยอันมีแต่แลอย่างได้เศษสลอคุณนาเตจนาด้วยเตจะอันผู้ขาตั้งหลายนอบน้อมไว้ยังพระแก้วแก่นถอยตั้งสามประการขอบโกนตั้งหลายมวลโมเนจงหักษาอัมมากังยังผู้ขาตั้งหลายอปายโกพ้นจากอบายภูมิตั้งเสจงมีแด่เธอโยพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ปุเรนโตได้ปั้มเป่งจะเลญาสามประการลำดับมาบอกขาดเต็มไปแล้วยังตาจัดจัดสมาเต็งสัพพะรามิโยปเนธานันโตปฏิทานะตั้งไว้แล้วยังมโนปณิธานาภาธนาตั้งแรกแต่มาตุลานธาตำกระตำเปลี่ยนเอาแม่ออกจากน้ำตั้งแต่นั้นมาหากเป็นมโนปาทนาเจตอสงไขยเมินมากดัดนั้นไปเป็นอเวเจ
ปาฐานานใดออกปากสีอทรงไข่หากแดมตานสัตระโกพระญากะละนังอันใดจำนายไว้แล้วว่าจักใดเป็นพระตนผ่านแบวโพสัตตาจตุอาทรงไข่สีลำดับตามได้ปั้มเป่งจะลิญาสามประการมาบอกกาทลาบต่อเต้าเสวยประจาดเป็นเวทสันตลาลาดก็ได้เงอมหาตานมากนักกวางอันนาอ่านอ่างจักกันนานาได้เฮินยางปัญจมังหาปเลจากาสีสิงเกออาสาเตงตานยิ่งสองประการเป็นปาหิรัตนาตานสามเสงอาติเวลายิงเป็นมหาตานอันพาเสดการว่าเสียงกำเนิดเกิดมาเป็นคนก็ได้เอาตนไปเกิดจันฟะเลิศตุสินตาเป็นเทวราชาตนเลิศแล้วต่อเต้าได้2,000 ปีติบก็ไม่วานนัดและนากันว่ากะละเถิงสมัยเสียการกะเลตุกมาไขว้ผูกแต้มกันนาม้วนโมยาจิตตาก็ปากันอาราธนานอพุทธาตนองค์อาจด้วยบทกถาวากาโลยันโตมหาเวลาอุปัญชมาโตโกนทิยังสัทเทวะเกกาลยันโตโกเสสะอมตังปัทธังดังนี้ว่ามหาวิลาดูลาเจ้าตนเบียนอันมากการละบัดนี้กองหากเป็นการะอันควรแล้วอันเต็มไปด้วยแก้วกวนลงไปเอากำเนิดในเมืองคนกาละยันโตเพื่อจักยกเอาสัตตาอันจมอยู่ในโลกเหือพ้นจากโอกวัตตะทรงอาสานเฮือได้เถิงนิพพานเมืองแก้วอันเป็นโศกเลิศแล้วอามาตังปัทังอมารานังอันบ่มีเกิดแก่เจ็บตายยามนั้นหนอมุนีนายตนวิเศษทาราชรู้แจ้งเหตุปัญจวิโลกานะแห่งตนก็รับเอาอานิสงส์อาราธนาก็เสด็จลงมาเกิดในตองนางผู้พาเสดสเลมหามายาเป็นเมืองกาบินลวัตถุราชทานเนตสมาเสกัน10 เดือนครบควายแล้วมหาโพลิสันเจ้าก็พาสู่จากตองแม่ตีในป่าลมพิเนวันก็มาบังเกิดอัศจรรย์ยังสัพพันลังเส6 ประการยามเจ้ายกตีน7 บาทบวงอย่างแล้วก็เล่งโดหมื่นโลกกันดาจักรวาลตั้งหลายก็เบ่งสินาวาสอัคโคมัสสะเมงโลกาสันติอักหังอันวาโกนเนกองหัก
หันนิมิตจักได้เป็นใหญ่กว่าโลกทั้งสามดังพันธะรจนาจารย์หากสำแดงไว้ส่วนปฏิไว้การพาสูตรออกท้องแม่แล้วได้หาวันพระปิตาเจ้าก็เบิกบายรายเสได้ใส่เจอว่าเจ้าสิทธัตถะโกมาตามโคตมจารย์กล่าวตามบาทบาลีว่าสำเร็จยิ่งกว่าเป็นทลาอันนอพุทธาจำเริญขึ้นใหญ่อายุได้16 วรรษาก็ได้เสวยคลาวาดเย้าเรือนดราบต่อเตาอายุ29 วรรษาเอกทิวาสังยังมีในวันหนึ่งเจ้าก็เสด็จหันยังนิมิต4 ประการคือหันคนแก่เจ้าคำจะลางหันคนเปลี่ยนที่โลกาพญาตหันคนมรณะวำวายหันตนนักบวชสมณะที่พามเจ้าก็มาพิจารณาเถิงทุกตั้งสามในเบื้องต้นว่าศรัทธาทั้งหลายย่อมบ่ลวงพ้นไปจากความตายหนอมุเนนายตนบ้านแผ่วเกิดเตรียมแล้วเถิงในองค์ก็ลวดปงยังกรรมสังเวชก็รู้แจ้งเจติในใจก็ตัดอะไรยังสัมปันติจุสิ่งตั้งโลกรักยิ่งและเทวีแล้วก็เสด็จนี้ออกประนวดบวชแล้วเจ้าก็ลวดปั๊มเป็นธรรมตีไกฝั่งน้ำอนุมนาเทกระตำตุกกริยาปั๊มเป็นเปลี่ยนยังอันตุกยากนาใด6 วรรษาก็บ่สำเร็จใดยังบ่พ้นจากต่างทุกข์ไม่เกิดปัญจมารยามนั้นนอโพธิญาณก็รับเขาพัทธุปัญญาอันนางสุชันดาหากเธอเป็นตาในวันขึ้น15 ค่ำวันวิสาขะเจ้าเสวยเข้ามัทธุปญาตแล้วบนฝั่งแม่น้ำในรันจะลาก็ตอดยังตะไลคำลงโซแม่น้ำเนรันจะลายามนั้นก็มีพรามเอายาคามาถวายพระมุนีนายก็รับเอายาคา8 กำมือก็เสด็จสู่ยังต้นไม้สลิมาอาโพอันเป็นจยามังกละเอาญาคาปูแล้วเก้าเจ้าก็มานั่งปั๊มปันแนงเจิงเหนือเต้นแก้วก็อธิษฐานตั้งตนใหม่พิจารณาไว้ตั้งใจลำเปิงไปว่าอันใจแห่งข้าก็จากพ้นจากอาสวะปาปธรรมตั้งมวลกันว่ายังบ่พ้นกูก็บ่มังเสียยังพลังการกูก็จักบ่ลุกไปไหนแล้วก็ปั้มเป่งไปเถิงปัญจญาการยามนั้นยานตั้ง3ก็พากฏเกิดบุพหานิวานุสติญาณดวงเลิศอันผ่องแผ้วระลึกถึงจาดเกิดแล้วแต่ปลายหลังได้หันยังสัมภวธรรมร้ายสิ่งเก้ากลมแล้วจริงเป็นปัญจขันธ์แล้วลำเปิง
หันยังสัมภาวะอันวิสภาพจิตจึงพ้นจากความหลงอันเป็นเหตุหักและจังแจงเจตในนามรูปนั่นใดส่วนจตุปปัฏญาณนั้นไซเกิงหากบันไดญาณอันตนเจ้าหากสัตตโลกเวียนว่ายตายเกิดเอาปฏิสนกำเนิดตามยถากรรมอันหากกตำเป็นไปอันมีอวิชชาตัณหาอุปาทานอนุสัยเป็นเหตุตัดสรู้เหตุแจ้งเจตแห่งสัมภวธรรมอันบังเกิดนำมาจุบนมกันเป็นนามรูปแล้วไปโลนก็กากาดแก้วอันตรธานไปอันวาดญาณดวงใสนิยมกำจัดเสียยังอนุเสยกิเลสอันอ่อนละเอียดสุขุมมานเข้าใจผิดในอาการได้หลงไหลเป็นไปตามขันธวิบากนั่นแลส่วนอันว่าอาสวะขยเยญาณตวนสามนั้นเราเกิดหากมันได้ตัดสลุหันยังสัมภาวะอันหมดเสียงแห่งอวิชชาและตัณหาตามดังอัตถกถาจารย์เจ้าหากกล่าวไว้เกิงหากมันใดขันธอาตรธาตุเป็นดังสายโซกาเกี่ยวจองวันกันไปในยะหนึ่งดังสายใจอันหยาบโยงบ่หูเก้าและปลายจึงกฎหมายเรียกว่าปฏิจจสมุปปนานั่นแหละอิตังยานาอันวาญาณดวงพาเสดนั้นใสเป็นเหตุตัดใดยังกิเลสลวงพ้นเขตแห่งปัญจมารติแท้เกิงหากมันใดพระปัญญาญาณอันเลิศแล้วอันรัตนแก้วหากเล่งหานยังอริยสัจธรรมตั้งสี่ด้วยโสตปฏิภลญาณด้วยปัญจเวคขณญาณว่าทุกขสัจจะเป็นต้นอันจากหลวงพ้นปาปกรรมเจ้าสิทธัตถะได้บำเพ็ญทุกขลากิลิญากรรมเมินมากได้6 วสาหากเตรียมตันถึงได้ตัดสรู้สัพพัญโยตัญญาณวัคคสวัสได้ล่วงอำนาจแห่งปัญจมันแล้วเจิงได้นางแต่นแก้วบัลลังก์การแตบไม้โพธิญาณตนผาเสดปัญญาก็เกิดตัดยังป่าพระธรรมได้เจอว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธและนาโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นอลังหังตนอันไกลจากกิเลสพ้นจากเขตโมหะธรรมได้เสวยวิมุตติอันพาเสดเกิดสุขอันลำเลิศพ้นจากกิเลสและว่ากันเสียงวัลลาได้7 วันแล้วพระตนแก้วก็มาพิจารณายังปฏิจจสมุปบาทก็ได้พ้นจากบ่วงมารแห่งตัณหาแล้วเป่งอันยังอุทานกันทาวะอเนกจาติสาสรัง
ด้วยงานด้วยอาใดผู้ค้าตั้งหลายขอโอกาสลาธนา ญาณดวงเนตรจงเข้ามาในพระพุทธรูปเจ้าทราบต่อเจ้าเสียง5,000ประวัติศาสตร์แต่เตอโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสัมมาสัมพุทโธตนตรัสรู้เยยยะธรรม5ประการเกวะสังขารเยยยะวิภาลักเยยยะลักขณะเยยยะปัญญติเยยยะนิพพานะเยยยะโดยตนโดยดีด้วยญาณดวงวิเศษได้ตรัสรู้เหตุเจตพละธรรมเป็นอนัตตาจึงเป็นยังวัจนะบทว่าสัมมาสัมพุทโธเกิดหากเมื่อใดอุปสกะเป็นบทนาพุทธธาตุเป็นไปตัดรู้เกิดปัจจัยสาวิมบันตินำเป็นโอเป็นรูปโปเป็นสัมมาสัมพุทโธและนาอันว่าพระพุทธเจ้าตนตรัสรู้ก็ทะลงโยลมไม้มหาโปรดได้7 วันแล้วพระตนแก้วก็ดังจิตเจว่าอานิมิตาเจติญะก็เสด็จจากหันไปสู่จักรมังพระราบต่อเจ้าได้7 วันประกอบไปสู่ยังรัตนาครังเฮือนแก้ว7 วันแล้วก็เสด็จไปสู่ยังสัตตหังอันใหม่ก็นั่งอยู่ใต้ลมไม้อาสปรณิโคทลาได้เตสนาภายโพดยังพรามอันทนถามโดยจิตเจตประกอบดัดบอกเหตุที่เป็นสมณพราหมณ์กันว่าลวงได้ยามวาระ7แล้วภาการ7 วันพระตนแก้วก็เสด็จไปโสยังติโยจิงกะโมลังไตลมไม้อันมีติไกมุจจรินสละอันตังโยติสะนออาคันเนหนอาคันเนแห่งต้นไม้สลิมหาโมรุกขังพระก็พิจารณาเถิงกองธรรมยามนั้นก็เกิดเป็นฝนหำตกมาบอกขาดตีพัจานานักอันอยู่ในสละหมดจาลินก็มาเลิกปังปานปกงำบอกเงือฝนตกถูกองค์คำสิทธัตถะเจ้าทลาบต่อเจ้าได้7 วันแล้วพระตนแก้วก็เสด็จไปสู่ยังติโยลมไม้พึกษาจาดลันมีติลับหากติขณะตนโพธิลุกขาก็เตสนาดามแก่ตาบุษภริกะพานิโจแล้วพระพุทธโธก็ลำเปิงยังธรรมเทศนาเลิกงานแลบสู่คุไปสู่ยังติอยู่ลมไม้มาเป็นธรรมอันยากนักกว่าจักบ่มีผู้มารู้เข้าใจนั้นใดเอกสตุงประกอบบอกใครจักเตสนาธรรมศรัทธายามนั้นสหัมปันติมหาพรหมรู้เหตุจึงเสด็จลงมาอาราธนาเทศนาธรรมโพธโลกนำสัตว์ข้ามโอกวัฏสงสาร
พระก็ได้เตศนาพรหมวิหารสี่อันกล่าวไว้เกินหากบันไดเมตตากรุณาบุทุตาอุเบกขาสอนยังสัตตางันแลโยธรรมโมอันว่าดำดวงผาเสดโสธรรมโมอันว่าดำดวงนั้นติละสันโตจงมาตั้งอยู่พระพุทธรูปเจ้าทาราบต่อเต้าหาปันวาสาโหนตุจงมีแด่เตโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสุขโตตนเสด็จไปสู่ที่ดีเกิดพระนิพพานอันพาเสดดับเสียจากจาดเกิดจลาปัญญาทิมลานาพระขาวากอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีปัญญาองค์อาจมีลังสีโสโอภาส6 ประการตนมีทรงญาณอันเลิศแล้วพระตนแก้วจึงเตสนาธรรมจักรปวัตนาโสตแก่ปัญจวัคคีย์ตั้งหาอันโยในป่าอินทรีปตนะมฤคทายวันเป็นปรมาเตศเตสนาเยนะญาณเนนะด้วยญาณดวงใดตั้งญาณอันว่าญาณดวงนั้นติเลทัตตุจงเข้ามาตั้งโยชน์ในพระพุทธรูปสารูปเจ้าปิมปาทลาบต่อเตาได้หาปันวาสาเป็นติไวสาสักการะปูจาแก่คนและเทวดาตั้งหลายจงมีแด่เตโสภควาโลกเวทโธสังคโลกสัตตโลกโอปกโลกด้วยญาณด้วยสังขารจะปัญเยกหิโลเปกหิโลเกดังเอโยสภาวะอันว่าสภาวะโลเปปิหากความเงียงไปสังขารปัญจเยงเหเวโททัตโตหากเป็นไปอัฏฐะตามตัสรุจแจงบุพพสละเนนังอุทธเนเพนเต7 แห่งโรจัตหาตแต่งเป็นโอกะเป็นอันวะวิทุธาตเป็นโอจึงได้รูปเป็นโลกวิโตโลกวิโตพระพุทธเจ้ากว่าโลกเจ้าตั้ง3 ประการนั้นแหละนาอันว่ามูลศรัทธาได้สักการะบูชายังทาตุเวทารติไปลุนนั้นเราพระสาลีลิกาธาเจ้าได้ภายแผ่ได้รอดเถิงแก่ประเทศสราชไปห้วยโกเดสะเขาตั้งหลายพงนั้นถึงปากันสร้างยังเจติญะไว้4 ประเภทคือประธาตุเจดีย์ปริโภคะเจดีย์ธรรมเจดีย์อุเทสิกะเจดีย์ดังผากฏมิทลาบต่อเต้าเยคนนาอันว่าคนตั้งหลายพงใดเตสังท่านนังอันว่าโกนพระชินธาเจ้าพงนั้นตินทันตุก็ขอโอกาสราธนาเข้ามาตั้งโยชน์ในองค์พระพุทธเจ้ากับตังเจติญาเจ้าเจดีย์ที่นันทราบต่อเต้า5 ปันวาสาแด่เติดโยมุเนนทองอันว่าพระพุทธเจ้า
ตนเป็นใหญ่กว่าโลกตั้งหลายนักปราชญ์อาจารย์เจ้าตั้งหลายประกอบใดปั้มเป่งสมปานมาใดสาวสักขาวญาณแล้วก่ออันว่าเป็นสิ่งอันนี้งดงามแก่มูลศรัทธาได้กราบวันตาสกโสรส10 แห่งพระจินธาตุเจ้าอันเป็นมากเต้า12,800 จุองค์อันดำรงไว้มี2 เตอโกดอันประหากดังไว้ได้พายโพดแก่สัตตาภูคาตั้งหลายขออาราธนายังโกนมหาจินตาเจ้าจุองค์จุงมาสัตเหตุทรงตั้งอยู่ในพระพุทธเจ้าและมหาเจติยะเจ้าเจนดีทราบต่อเตา5 ปันพระวสาแดเตอพุทโธเศรษโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าโลกทั้ง3ได้เทศนาธรรมภายโพธโลกนำสัตว์ข้ามโอกตวะสงสารได้เถิงในปานเวียงแก้วคือได้เป็นที่แล้วมโนในเตโบอันวาเตวพุทเทวัดดาอินทพรหมยมมาลาดกับตังมนุสจัตลักขันโตจงมาหักษายังพระพุทธเจ้ากับตังพระธาตุเจ้าเจติญะและพระพุทธบาทเจ้าตั้งมวลนี้ได้เป็นที่ไว้และสักการะบูชาทลาต่อเตา5 ปันพระวสาแดเตออังหังวันตามิสัพพัทธาอะหังวันตามิธุระโตอะหังวันนาเมทาตุโยอะหังวันตามิสัพพโสนิทธิตังกิจญาสังวันนาปริเศษจากองเหตุยังพุทธาภิเศษอันมาในมณฑลพิธีพุทธภิเศษพระพุทธรูปเจ้ายังศาลาหอฉันอุดมมงคลอิ่มบุญในที่ข้างแห่งวัดสะพุงน้อยอำเภอปะซางจังหวัดลำพูนในที่ข้ากาละวันนี้ยามนี้เตียงเต้ดิเลก็บังกมสมเลขสะเดสาธุสาธุสาธุการพุทธาภิเษกโดยท่านอาจารย์พระครูประหลัดกิตติพงศ์กิตติโสพโนด็อกเตอร์รองเจ้าอาวาสวัดสันขยอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านเป็นนักเทศน์นักบรรยายและเป็นหัวหน้าทีมงานพระธรรมวิทยากรเครือข่ายธรรมะสู่ใจและท่านยังได้เป็นพระนักจัดรายการวิทยุหลายคลื่นซึ่งวันนี้ท่านโปรดเมตตามาเทศนาธรรมกันที่2ในพิธีอบรมสมโภชอย่างพระพุทธประธานศาลาหอฉันบัดนี้ขอเรียนเชิญเจริญพรโยมท่านผอ.จักรวุฒิได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมกันเทศเดี๋ยวรอสักครู่เนอะเดี๋ยวบันทึกภาพแป๊บหนึ่ง
อ้าวสาธุ สาธุ สาธุ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับท่านเจ้าพระสมุกิจนิธิทัศน์กิติโสพนเมธีท่านเจ้าวาดวัดสปุงน้อยซึ่งได้อาราธนานิมนต์เก้ากับผมอัตมาภาพได้มาเป็นตนแสดงพระธรรมเทศนาในกันพุทธพิเศษกได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยเนื่องด้วยท่านอาจารย์พระสมุกิจนิธิทัศน์กิติโสพนเมธีก็เป็นที่รู้จักกันได้ร่วมงานในทีมงานพระธรรมวิทยากรยอยิ้มอิ่มบุญซึ่งก็ถือว่าเป็นพระนักจัดรายการอีกท่านหนึ่งในคลื่นวิทยุ FM 104.50 และก็บรรดาญาติโยมก็คงจะได้ฟังเทศฟังธรรมนักบรรยายนักประทักแล้วก็พิธีกรโฆษกก็ถือว่าวันนี้ได้ตั้งอกตั้งใจมาร่วมพิธีในการพุทธพิเศษกและก็แสดงพระธรรมเทศนาในโอกาสวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับท่านเจ้าที่ได้มีเมตตาอาราธนาตนตัวอาตมาภาพจากอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้มาแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อบารมีจักบังเกิดกับวัดวาอารามศาสนาแห่งวัดสปุงน้อยก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจรับฟังคำปอนอนุโมทนาในช่วงยามค่ำคืนในโอกาสบัดนี้ยะถาวาลิวะหาปุลาปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิทธิตังบดิตังตุมหังกิปะเมวะชเมจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวะตวันทะระโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทานาสีริสะนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะรังสาธุ สาธุ สาธุขึ้นเด้อทำการที่สองเรียบร้อยบรมวลเรียบร้อยด้วยดีกราบขอบพระคุณอนุโมทนานำพระครูเป็นอย่างสูงยิ่งครับบทต่อไปบทที่สามเป็นบทสุดท้ายของค่ำวันนี้จะจบเวลาเที่ยงคืนพอดีหลังจากนั้นกวนเข้ามัทุปายาตข้างล่างกวนเข้าทิพย์การต่อไปพระครูประหลัดชัยนรินทร์ชยวัฒนเมธีเจ้าอาวาสวัดดงฤาษีอำเภอบ้านห้องจะได้แสดงพระธรรมเทศนากันที่สามนั่นชื่อว่าปฐมสมโพธิเป็นการสุดท้ายสักครู่หนึ่งจะได้นิมนต์ได้ขึ้นธรรมาสน์บนศาลาหอฉันเดี๋ยวรอบรรเลงสักครู่ญาติโยมรอสักครู่เน้อ
นิปปานังเยนะคัลลังลัมมังเยนะคัลลังสายังปัตติโตตังโนมะกังหุติเสตงดัมมังดัมมามุตตะมังปัจจังอาราธนังกะโรมานะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันตะเมสิลันสะพุทธกุณังธัมมังกุณังสังฆังกุณังมังกัลมุตตมังอิโสโนสัทธากโตโลกาโนกัมปังอุปาตัญญาเอนโสโนภังกวาอันวาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนพาเสดล้ำเลิศยิ่งกว่าโลกลงกาตนนั้นใดทะลัดแผ่นยาสัพพัญญูตัญญานันจังโพดแก่สันตโลกสงสารพระก็มาปั๊มเพ่งปาลามีธรรมได้30ตัดเจ้าก็มาต้นเตียวไปมาในวันตะสงสารท่านลามตอนเต้าถึงจาดอันเป็นพัญญาเวสสันท่านละยังได้หือแม่หานตันนันมากดังเกิดใดสันดาลูกและเมียตั้งเขาของลันจะจำปันติเป็นตานแผ่นดินดาลก็แม้สะนันไหววันกองไปมาสมุดกงกาก็มาความเกือกยาเนื้อตีฟองกวนนางหัวปองสะยองกาอันมาเส้นคนปอนลูกแล้วเจ้าก็ลวดออกบวนปั๊มเป่งทำในป่าหิมมาปานกันเสียงอายุแห่งตนแล้วก่อนใดเอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศตาวาติงสาก็มีหันแลตินันเตวาบุตเตวดาอินตาพรหมโยมาลาตังลายหันตั้งอยู่เมืองโลจังคาวานก็มาพระสุมจุมนุมกันนั้นมีตาวมาหาพรหมมันเป็นเก้าเป็นประธานก็ปากันเข้าไปสู่สินเตวิมานภาศาสตร์แห่งมหาปุริสาเจ้าแล้วก็ปากันปล่อยไว้โนมคบยำแล้วกล่าวกำลันทันนาว่าดังนี้สัมปันติวิสังทโยปาลมิโยอันสีสันโตทันนาตาเนนาอันตโนสัมโพธิปาปุนาติสติมหาสัมปุริสันเจ้าตนมีเปลี่ยนนันมากนักส่วนวานตานะปาลามีธรรม30ตัดก่อนได้ปั๊มเป่งแล้วอันหนึ่งเจ้าโกใครฮือเป็นที่จังที่เพิ่งแก่โลกตั้ง3ผู้ขาตั้งหลายขออาราธนาลงเมื่อเกิดในใต้โลกสงสารจึงได้มาปกเป่าคันบอกเล่าฮือสัตว์โลกหนุ่มเทาฮือได้ตื่นได้มาดูดกินน้ำใจฮือเจินบ่หูแก่เฮาจันลาคือว่ามหาอามาตะมหาเนลปานขอเจ้ากูลงมาเกิดเมืองโคนนันเตอที่นั่นมหาปุริสานเจ้าก็มาพิจารณาเล่าเล่งญาณยังอาการต่างๆที่นั่นอันจักลงมาเกิดวัดจังพาเสดเพียงใดมีต้นว่าสัมปันติสมรินที่เป็นดีมีเขาของเงินคำ
คนตั้งหลายบ่หูผิดหูเทียงกันจากเวรกรรมตั้งหาอันหนึ่งจุมปูตรีบก็มีฝนหลังทางตกลงมาจุ่มเย็นบ้านเมืองก็จักมาจำเริญไปโดยข้าวน้ำโปจานนะอาหารบ้านเมืองน้อยใหญ่ก็หาจักเต็มไปโดยคนและแม่ไก่ลาดไล่เติงกันอันหนึ่งก็จักเล็งดูยังแค่กุลพ่อแม่แห่งตนอันจักลงมาเกิดว่าจักโบราณมวลพระกอบไปโดยสมาธิทีภาคการหนึ่งอายุแห่งคนตั้งหลายหากว่าจักยืนยาวตั้ง100 ปีถึงแสนปีดังอันพระพุทธเจ้าก็บ่ลงมาเกิดเตื้อแลโดยเหตุใดนั้นจะภูมิพัญญาเปิงหูดังนี้เตอในเมื่อคนมีอายุยืนยาวมากนักดังอันปาปกรรมแห่งคนตั้งหลายมีแน่แน่แม่นว่าจังหูสันจะทำตั้งสี่เจงนักเขาก็บ่สลดสังเวชใจเต้าว่ามัวเมาอยู่ในกามกิเลสตัณหาเหตุว่าจะลาพัญญาที่มรณะบ่มาพากฏแก่คนตั้งหลายเตื้อปะอันแลแม้นว่าพรำพุนท่านเจ้าจักสำแดงยังงานลิญาสัจธรรมตั้งสี่ดังอันเขาก็บ่เข้าใจก็ยังจักสงสัยอันใดเป็นอนิจจังอันใดเป็นทุกขังอันใดเป็นอนัตตานั้นจะเหตุว่าแงยุเขายืนยาวบ่หูแก่เท่าจัลลาทุกขังก็บ่พากฏแก่เขาสักเตือแลเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจักลงมาเกิดจึงเล็งดูยังอาการต่างๆได้เล็งดูยังแม่แห่งตนกันว่าลงมาเอาปฏิสนกำเนิดได้10 เดือนบรมวนแล้วกันว่าพาสูตรออกบานใด7 วันผู้เป็นแม่แห่งตนก็จักตายไปดังอันหันแลพระพุทธเจ้าก็ได้หูอาการแม่ตนแล้วจึงได้รู้สภาวะแห่งคนตั้งหลายดังนี้แล้วเหตุดังอันจึงจักลงมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแลกันว่าปิญจลนาได้หูยังอาการต่างๆดังนี้แล้วจึงรับเอากรรมปฏิญญาแห่งเตปะไทยตั้งหลายนั้นแลตินานเตปะไทยตั้งหลายรู้ว่าเจ้ารับเอากรรมราธนาแล้วก็ปากันอำลาคืนสู่ยังที่อยู่ภัยมันก็มีหันแหละแน่ที่นั่นมหาสัตว์เจ้าก็จุติจากจันฟ้าลงมาสู่โลกและเมืองคนเอาปฏิสนกำเนิดเกิดในตองนางผู้ผ่านเสดสลีมหามัญญาอังคเทวีแห่งพญาสีสุโตตันนามหาราชาก็มีวันนั้นแลสาเทวีอันว่านางสลีมหามัญญาน้อยนาดได้ฟันพระลาดว่าได้หันจังเผือกแก้วกันนางได้ทันลงกำพาแล้ว10 เดือนจึงได้พาสูตรพุทธาน้อยพระนาป่าใหญ่ลุมพินีในวันวิสาขมาศหากว่าเป็นวันพุธเพ็ง15 ค่ำยามนั้นมหาสัตว์เจ้าเกิดนั้นมีเทวบุตรเทวันดาอินตาพรหมโยมลาตั้งหลายก็มานบน้อมคบยำปูจาเฝ้าหังษาอยู่บ่ขาดตินันพระญาสีสุโตตันนะผู้เป็นปอก็ฮือ
มโหราจารย์ใส่ชื่อนามขานมาสัจเจ้าว่าเจ้าสิทธาตกุมารก็มีแลลำดับนั้นไปนานับอ่านว่าได้7 วันนางสลีมหามายาอันเป็นมันดาก็ได้เข้าสู่มรณากันว่านอพุทธาติวัยมีอายุได้16 ปีก็ได้เสวยราชสัมปันติเป็นพัญญาและได้อุสราชาพิเศษกับนางยโสธราก็มีแลงกันเทวาสั่งยังมีในวันหนึ่งสายพรานตีไว้สิทธาตกุมารก่อนสันเด็จไปสู่สวนอุญญาณดอกไม้ก็ไปหันใส่เทวาตูตั้ง4 อันมีอยู่ที่ตั้งเตียวคือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชกันว่าแม้สู่ยังที่อยู่แห่งตนแล้วกันว่ากลางคืนมาลอดก็มาเกินใจตอดไปมาพิจารณาอันทวนทีก็หันเมนตี้ตามธรรมว่าคนเกิดมามีทุกขังเดือดเป็นไม้เกิดแก่เจ็บตายก็มาปัดพลากบ่ปนจากสงสารพระทลงยานบุญใหญ่ก็สัมมาหันใส่นางนาสนมหันนอนผ่านลมรับอยู่บ่อาจคนิ่งหูตนมีอาการต่างๆนานาก็มีความสังเวชใจพิจารณาไปทวนทีก็หันเป็นที่กองทุกตั้งมวลก็หันสมควรที่จะออกไปบวชบำเพ็ญธรรมก็จริงจักมาไข่กำกับสันนาอามาตว่าฮือได้ห่างมากันทางการแล้วจักผ่านลบว่าจักไปบวชทันแลอันทาลติญาน้อยกลางคืนนั้นมันลอดนางนายนอดยอดโสธราจาก็มาพาสูตรพุทธานอนเนามหาสัมปุริสัจเจ้าก็ขานิ่งใจว่ากูจะเข้าไปดูลูกกูดีกับว่าบดีดังอันขี้ยาอันว่ากูจะปล่อยหันลูกน้อยและนางยอดซอยยันโสธราก่อนเต้าว่าเอาเชือกมาผูกคอดังเอาปอกแม่ผูกศอกดังเอาปอกมาสูบตีนกี่ยานจักไปบวชนั้นก็หากจักวันยากนักหนาอุปมาดังละหูอันแม่กังบังพระจันทร์นั้นแจ้งไปตัวลงกาก็จักมืดไปอุปมาดังอันเลกันว่าลติญาคนลุงเจ้าก็มามุงขึ้นขี่ม้าตัวอาจมีสันมาตัวไปก็มาเถิงน้ำใสแม่กวางมีชื่ออ้างว่าอนุมานาตีพระก็มาปงพมุลีถือพระหนวดเป็นลันสีอยู่ในป่าลัญญาในอาสาละหาปุณมีก็มีแลอันหนึ่งมหาสัจเจ้าก็ได้ฝันว่ามีนอนหัวดำเป็นหมู่มาไต่ตินอยู่ญาญาฝันว่ามีนกพระผาบินมายังติสาตั้งสีมาอยู่ที่จิมไก่นบน้อมไว้แล้วกับกายเป็นข่าวไปเจ้าก็มาขนิ่งน้อยอันกุดรอดน้องกำฝันว่ากูจักมาบวชนี้จักมาเป็นเตเป็นพระเตหรือบัญจาตินันมหาสัจเจ้าก็ได้ป้อมเป็นยังตุนกรุงกาลังกิลิญญาได้6 วัดสายำนันแน่นางสุจดาได้น้อมเอาเข้ามาถูกปัญญามาถวายเป็นตานในวันออก15 ค่ำเดือนวิสังขาร เจ้าก็ได้สั่นเข้ามาทุปัญญาแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานลอยท่าลอยคำสู่แม่น้ำนิรันจลา
ว่ากูมาป้อมเป่งออกบวชถือพัดหนวดปังนี้กันว่าจังได้เป็นพระพุทธเจ้าดังอันนั้นว่าถ้าไหลคำใบนี้จุงได้ไหลขึ้นไปตามขาเสนน้ำเดชตึว่าอันแล้วเจ้าก็เอาทะไหลคำใบนั้นลอยลงไปในแม่น้ำนิรันดร์ลาอันทะไหลคำนั้นนะก็มาไหลทวนขึ้นน้ำไปหันแลอันทาในกาลนั้นเราพระมหาสัจเจ้าก็หากได้รู้แล้วว่าตนจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันจริงเสด็จไปสู่ยังที่อยู่ต้นไม้สลีมหาโพธิลุงขันจาดอันมีกิ่งกันสาขางามมากนักเจ้าก็ไปนั่งปืนร่มไม้ตีหันแลตีนั้นเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาลาขุดนาดนามกุมพันกันทำปัญญาขาตั้งหลายก็นำเอาดอกไม้ของหอมกันหามาปูจามหาสัตว์เจ้ามากนักแลนั้นยังมีพรามผู้หนึ่งชื่อว่าโสธิญาพรามก็นำเอาคาเขียวเป็ดกำมือมาถวายเป็นตานพระทะลงยานก็มารับเอาคาเขียวแล้วก็มาปูนั่งจึงกลายเกิดเป็นเต้นแก้วสูงได้เป็นศอกออกมารับมหาสัจเจ้าแล้วมหาสัจเจ้าก็นั่งไว้แน่ไปสู่หนวันออกเจ้าก็มาพิจารณาปัจจเวคขณญาณอันเป็นโบราณจารีตแห่งพระพุทธเจ้าจักมาถัดดัดรูเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแต่งก่อนก็มีหันแลตัสสะมิงคาเนในขณะย่ำนั้นยังมีเสนามันบับใบพ้นหนึ่งมันอยู่บนหนอากาศกันหันมหาสัจเจ้าออกมาบวชมันก็ลวดมาโคดไม่นอเครื่องขี่ก็มาไขว่าตีเก่าเกินนะว่าดูแลเจ้าสิทธากุมารตัญญาได้ไปบวชเตก็ยังแถม7 วันไปนาเจ้าก็จักได้มาเป็นเจ้าฟ้าจังกวันติราชแล้วดังอันเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าก็บรับเอากรรมอันนั้นเต้าว่ายินดีซึ่งอันจักไปบวชอยู่สิ่งเดียวส่วนพัญญามารผู้ใจแบบนั้นมันก็มาตัวตามมหาสัจเจ้าอยู่หันใจเมื่อมหาสัจเจ้ากันตำเปลี่ยน6 วันสร้างเสนามันนั้นมาอยู่เฝ้าเมื่อนานก็มาเมื่อใดก็หนีคืนสู่ยังที่อยู่ของมันก็มีหันแลกันว่าให้ยามานีไปบดนานเต้าใดนั้นก็มามีใจร่ำเพิงเถิงมหาสัจเจ้าว่าเจ้าสิทธากุมารนีไปบวชเพื่อว่าจักได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนั้นกูจักได้ตัวตามได้6 บรรษานั้นนักบ่เบื่อในก็บ่ได้ทันลัดหัญญาสัมปัญญูตัญญาสักเตือนแต่ว่าบัดนี้จังเป็นสันได้จากกันมันขันนิ่งใจสันนั้นแล้วจึงรีบมาหาญองมหาสัจเจ้าก็ได้หูและหันดังอันนั่งอยู่เหนือเต้นแก้วปานหลังการตีนั่นแน่เสนามันก็กล่าวว่าดูแลสิทธาอันว่าเต้นแก้ววันนี้นะหากว่าบดใจอันเป็นของดีวิเศษแต่อันใดตันจุงหนีไปรีบเร็วปันเดเตอตันบอกคนลวงอำนาจแห่งตนกูได้และว่าอันเต้นแก้วอันนี้นะ
หากควรแก่พัญญาเจ้ากูตนเดียวตัญญามันนั่งอยู่เตอเนอตินันมหาสัจเจ้าก็บ่ปากบ่อนจาเต้าก่อนนั่งอยู่ตามปกติหันแลที่นั่นสิน้ำแมนผู้ใจแบบบายก็แม้ยินโคตรไม่โกนหามันก็ฮือสัญญาร้องเป่าสันนันกองดินแดนว่าฮือสีแนมานม้วนหมู่เข้ามาสู่จุมนุมกันอาวุธไผ่มันเครื่องขากวนอันสะพืชพึงกลัวมักนักเลพัญญามานนำนาสินกว่าตำลังเป็นขบวนยาวได้12โยจันนาอันแม่ขนาบข้างได้12โยจันนามีขอบฟ้าจังขาวานเป็นเด่นไปโบลก่อนใดเก่าเส้นไปตั้งก็จักไม้ไปโลภาพเกณฑ์ขนาบเอาเต้นแก้วปันลังการแห่งพระทะลงยานที่ไวหันแลยำนันเทวบุตรเทวดานาตั้งหลายก่อนได้รับความเดือดร้อนมากนักก่อนเต้าว่ามีเตมหาสัจเจ้าตนเดียวอันจักได้ภาพมันตั้งหลายนั่นแลสัพเพยักขะกุมปันตาปุนตามันเตตะตาน้อยกาลยำนันสินมันตั้งหลายม้วนหมู่กันปากันแม่นี่ละมีดมีรูปอันพางลายอันกวนเปิงกลัวมักนักมีมือถือหอกดาบหน้าไม้ปืนไฟและกุงธนูปะกันแม่หูร้องสนั่นกองดินดานจุมหมู่มันมากเต้ามาเวทล้อมมหาสัจเจ้าเพื่อจากการทำลายมีพางการต่างๆนั้นนาอันว่าสัทธราอาวุธตั้งหลายอันบ่อาจมากำกายถูกต้องมหาสัจเจ้าใดสักอันเลมาลาติปันติตินอแค่เนี้ยมันตนใจหยาบจาก็ขึ้นขี่จ้างกาตัวองค์อาจชื่อว่าติลันตุเมฆลาอันสูงใด640โยจันนะมันก็มายืนอยู่เหนือคอจ้างตัวพญามารสูงว่าใดสัมปันวาแล้วเนลามิตมีมือใดปันถืออาวุธเครื่องขาพร้อมจุอันแล้วก็เข้ามาสู่ยังตีอยู่มหาสัจเจ้าเพื่อจักการตำลายหันแลตังโปตันตะบัลลาอันนาสัมมันตะโตอุมปันลิอันตหาตังบัลลาวุเคอันว่าเครื่องขาอาวุธตั้งหลายอันพัญญามานหากปุ้งสัตว์เข้ามานานไม่จังหือถูกพระพุทธเจ้าดังอันก้องกลับกลายมาเป็นดอกไม้แม่ปูจาพระพุทธเจ้าเสียงแลส่วนว่าพัญญามานกับตังปริวันตั้งหลายอันญาหยัดล้อมอยู่ในเล็งหันพระพุทธเจ้านั่งอยู่กลางดอกบัวมีกงจักแวนล้อมอุปมาดังราชสีตัวองค์อาจพระพุทธเจ้าก็บ่ได้เข่งคำเสนามานสักอันหันแลตินันพระพุทธเจ้าก็ขันนิ่งในใจพี่ว่ากูมาบวชแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าสันนีโดยปารมีมาแต่ก่อนปังหลังกูบอกขาดเสียยังปารมี30ตันแลมปังเมื่อก่อนได้เป็นพญาเวสสันตันลาก็ได้หือมหาตานั้นใหญ่คือว่าได้ลูกเมียเป็นตานก็ไม่ปกเป่าเตือนเทวมุตเทวดาอินตาพรหมแม่หนูโมตนาตานหยาดน้ำไม่ตานวันนั้นเลบัดนี้จุงมาเป็นสักขีพิญญาณเนื้อแก่เราเดตวะอัน
เต้นแก้วอันนี้ก็บ่ได้มาผ่าเป้พัดโยนยังปุกลาผู้ใดผู้หนึ่งก็ไม่มีแลเต้นแก้วอันนี้หากเกิดมาโดยบุญสมปานแห่งเราแต่แลในเมืองพระพุทธเจ้ารำเพิงดูสันนั้นส่วนนั้นว่าแผ่นดินนั้นพากฏเป็นดุจดังมีวิญญาณก็บ่พอนานอันเนินจ้าก็มีนางหนุ่มเนาผู้หนึ่งรูปอันงามมากนักก็หากบุบุญออกแผ่นดินมานางผู้นั้นจึงกล่าวว่าดูการาเจ้าตุนมีบุญสมปานนั้นมากนักอันว่าน้ำหยาดอันเจ้าได้หือตานวัตถุใดก็ดีย่อมจังมาตกถูกหัวขาตุกเมื่อแลเตดีลีปีว่าเจ้าไก่หูดังอันแค่ก็จักสำแดงหือหูและหันจะเลว่าอันแนงทรณีก็มาสะบัดบิดมวยยังผมแห่งตนดังอันตาตาน้อยกาลนันสัจจก็เกิดมีมากนักตือว่าตีปลายผมนางนั้นเล่าก็มีน้ำไหลออกมามากนักเป็นดังน้ำแม่กงกากว้างใหญ่มีหินก้อนใจสามานเต้าปูดอยกิ่งลงมาตามน้ำขัดจัดปัดหมู่มันตั้งลายหือเต้าลมกลมไงไตไปเสียงแลส่วนนั้นว่าเจ้าจ้างพญามารตนนั้นก็ไต่งาซับดินอยู่หันแลตีนั้นพญามารผู้ใจบาปก็มาสันท้าทาบกวนตายก็มาโนบน้อมบ่อยพระพุทธเจ้ากองกล่าวว่านะโมเตปุรินสานสัญญานะโมปุริสันตุตัมมังเตวังกันสัมมิงนาติเตปุนติปุงกันเดตุวาสันทาตุวังมาราพิมุสนิตุวังอนุสัญเยสัญโยตินาติเรสิตาจินติโปติสันโตปัสสันติดังนี้อันว่าคันเดเจ้ากูตนมีสมปันนั้นมากนักเจ้าได้ทันลัดแผ่นยาเป็นคู่แก่โลกสงสารพ้นกิเลสสัมมันนั้นหยับจ้าตั้งมวลมีกิเลสสัมมันขันธมานสังขารมานเทวมุตตานเทวดามันมัจจุราชมันสัพพะมันตั้งมวลเจ้าก็พาแปแต่ดีลีเจ้าก็ได้คำหลวงพ้นแม่น้ำมันใหญ่คือว่ากามโลกาโอคาตินทาโอกาคาอวินจาโอคาตั้งหลายอ่อนเสียงจูอ่อนแล้วพัญญามารตั้งหลายแล้วพร้อมโดยปริวันเสนาอามาตย์กองปากันไว้นบคมยำพระพุทธเจ้าแล้วก่อนจะอำลาคืนสู่ยังติอยู่ไพมอนก็มีหันแลนาตาสมิงคะเนน้อยขณะนั้นเรากันว่าพัญญามารบับเศร้านี้ไปดังอันดังสีโยอันว่ารังสีแห่งพระพุทธเจ้าก็รุ่งเรืองงามมากดังเป็นดังกงจักมีวันนาแดงงามไปตัวโลกไตมังคลหลอดไปบนขอบฟ้าจังขับวานกุฏิก็มีแลที่นั่นเทวมุตเทวดาอินตาพรหมตั้งหลายก็มาพบเป่าเตือนกันม้วนหมู่เข้ามาสู่พระสัทธาเอาของแม่ปูจามีต้นว่าจอตุงดอกไม้ของหอมน้ำมันทิพน้อมนำมาสังการะปูจามหาสัจเจ้าแล้วก็กล่าวพร้อมกันว่าใจญามังกัลโลใจโยมังระหังโหติปุถทกาเยสันติใจโยบัดนี้มหาสัมปุริสเจ้าได้ผ่าเป้แล้วยังหมู่มันสัมปะทุกมันทุกหมู่ก็ไปกายกา
อันการเก็บพระพุทธเจ้าแล้วตีนอนเต้ามหาพรหมก็มาถือเอาสัตว์มากังพระพุทธเจ้าอินตาเทวดาตั้งหลายก็ปากันมาเป่าหอยสังมาดีดปินปูจาคุณพระพุทธเจ้าก็มีหันเลบ่เต้าแต่นานเต้าจตุโลกัมปะลาตั้งสี่ก็มาถือเอาดาบสาลีกันใจเฝ้าอยู่ติสาตั้งสีแล้วเทวดาตั้งหลายอันอยู่หมื่นโลกจักรวาลโลกาธาตุตั้งมวลก็มาจับจวนกันจุ่มนุมเล่นมหรสพสมโภชตุลิยานนทีต่างๆนานาตั้งแต่ปืนดินทลาบเทิงพรหมโลกปุ้นบ่ขาดใจก็มีวันนั้นแลน้อยเมื่อพระพุทธเจ้าพาไปแล้วยังหมู่มานพระทะลงยานก็มาเกิดกวาดยังบุพเพนิวาสานุสันติญาณคือว่าจักใดพัญญาหูยังจาดอันใดเกิดมานอนหัดนันน้อยปัจจิมายามจึงได้หูแรกตั้งแต่เกิดทลาบต่อเต้าถึงได้เต้นแก้วและทลัดพัญญาอันเป็นตีสุตีซ้อยและได้ปงพัญญาในปัญจเวกขญาตั้งหลายได้16เป็นแอดจีนแห่งพระพุทธเจ้าตั้งหลายหันเลได้ละนึกเลิกเถิงอนุโลมมามีปนว่าอวินจาจลามรณะได้ลำเปิงยังปฏิจจสมุตญาเข้าไปสู่สัมมาปฏิสุขมากกว่า100 โกฏนั่งหันอยู่มันกุ้งดีแล้วก็ลุกจากตีนั่งไปยืนอยู่ตีนึ่งเจ้าก็เล็งดูเต้นแก้วอันตาบ่พับเสียง7 วันก็มีแลน้อยฐานั้นตลาตินั้นจึงไว้ชื่อว่าอมิสาเจดีก็หาเป็นตีพระพุทธเจ้าสันตหาทวนสองหันเลในเมื่อพระพุทธเจ้าออกจากตีนั้นแล้วก็มานี้เรามีจงคมแก้วไก่จักรวาลเตียวไปได้7 วันชื่อว่าสันตหาทวนสามมันเลกันพระพุทธเจ้าออกจากจงคมแก้วเข้ามาอยู่เฮือนนั้นเทวดาหากนี้ละมิดแล้วก็มาพิจารณายังทำปิตกะดัง3จึงได้ชื่อว่าสันตหาทวนสี่ก็มีแลที่นั้นพระพุทธเจ้าออกจากเลื่อนแก้วก็ไปสู้อย่างต้นไม้มุจลินตาก็บังเกิดเป็นฝนลมมากนางตีนานพญานาคก็มาเลิกฟังพานปกงำบังพระพุทธเจ้าทลาบเสียง7 วันจึงได้ชื่อว่าสันตหาทวนสิทวนหางก็มีแลตีนานพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่เก่าไม้อาจารย์ปลนิโคตจึงได้ชื่อว่าสันตหาทวน6ก็มีเลทันนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่โลนนะตุนราชยตนะคือว่าไม่ม่วงมันทลาบได้7 วันจึงได้ชื่อว่าสันตหาทวน7ก็มีหันเลในเมืองพระพุทธเจ้าได้ทัดดันลูกเป็นพระสัพพัญญูแล้วก็ได้มายืนอยู่เสียงสันตหาตั้ง7 นี้ก็ยังว่าบ่ได้สันเขาเต้าว่าอยู่เสวยวิมุตติสุขสิ่งเดียวแลกันว่ามารอดสันตหาทวน8นั้นก็มีพญาอินตาธิราชเจ้าเอาน้ำสวยหน้าและไม้สีฟันมาถวายเป็นตาลทันนันเต้าจตุโลกัปปลาตั้ง4ก็เอาบาทแก้ว4 ลูกมาถวายเป็นตาลพระเจ้าก็มาที่ฐานยังบาท4 ลูกนั้นเธอได้เป็นบาทลูกเดียวหันเลทันนั้นยังมีปอกา2 คนไอเอาเข้าสัตุกรเข้าสัตุย่อยมาย่อยืนถวายเป็นตาลที่นั้นพญาอินตาก็ซ้อมเอาหมากสมอทิพมาถวายเป็นตาลเพื่อจะคือได้ฉันก่อนเข้าที่นั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ฉันนั้นเขาปอกาตั้งมวลทั้ง2นั้นหากนำมาถวายตาลก็มีเลโสภะกวาอันว่า
พระพุทธเจ้าหากหนูด้วยญาณแห่งตนว่าปอกาตั้งสองนี้ก็หากจังตั้งอยู่ในสรณคมที่ดีแล้วเจ้าก็ได้เอาเลือรูปเอาผมหัวได้กี่สา8 เซนเอายืนหือปอกาตั้งสองส่วนว่าปอกาตั้งสองก่อนว่าได้กี่สาพระพุทธเจ้าแล้วก็ไว้น้อมโลกคมยำแล้วก็แจอำลาขึ้นสู่ยังตีอยู่แห่งตนก็มีหันและนาศรัทธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้ากันได้ทันรัตพัญญาสัพพัญญูตัญญาณเป็นพระแล้วกันว่าอยู่ครบทวนสันตหาทวน7 วันก็มาล้อมเปิงดูอย่างธรรมจารีตแห่งพระพุทธเจ้าจู่ตนจู่องค์มาแต่ก่อนจึงได้หูพัญญาแห่งตนว่าควรไปเทศนาธรรมจักกับปวัตนาสูตรเฮแก่ยังปัญจวัคคีย์ต่างหากกันพระคณิงใจสันนั้นแล้วก็เสด็จไปสู่ประเทศยังเขตพาดตั้งหลายฝูงนั้นแลตินันเจ้าพิงคูตั้งหลายฝูงนั้นการว่าหันพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาแต่ไกลก็ปากันจากไข่เก่าอูว่าอาวุโสดูแลเจ้าตั้งหลายเฮยหนุ่มเทาอันว่าสมณะโกนดุมเจ้าก็ต้องเปลี่ยนว่าจังได้ถึงสัพพัญญูเจ้าว่าอันบ้านนี้รอยว่าได้ถึงมังกะพันละอันใดอันหนึ่งสักอันย่อมบ่มีแลเหตุนั้นแน่เล่าตั้งหลายก็อย่าว่าไปตอนรับเตอว่าเราตั้งหลายก็จักได้รู้เมื่อไปลุนบัญญาจะเลนาโสภากวาอันว่าพระพุทธเจ้ายัตตวาก็หากได้หูจุเยืองจุภาการดังกำแจอันพระพุทธเจ้าตั้งหลายกล่าวว่าขีญะแก่กล่าวสันนั้นอันว่าพระเสด็จประรติใดอันว่าเจ้าพิงคู่ตั้งหลายฝูงนั้นก็ไปไว้น้อมนบขบยำแล้วก็จะถามทอยว่าดูราพระเป็นเจ้าอาวุโสดุราเจ้าตนมีอายุพันตังอันว่าสภาวะอันหาทุกข์แต่พัญญาตบ่ได้จักมีแก่เจ้าเรื่องพังการหนึ่งวิริยังอันว่าความเปลี่ยนอันว่าเจ้าได้ปำเพ็งเมียนยังมาบรมวลแล้วสันใดนั้นจะศรัทธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูลาตันตั้งลาอย่าได้มากล่าวซึ่งเราเติบบัดนี้เราตัดหากันตาใดทลัดพัญญาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงตีภาเสดขีญาอันบังเกิดปฏิสนธิอันนี้เหตุว่าเราได้ปำเพ็งมานานมีพระมารว่าได้เสียทรงไข่ไปแสนมหากัปทลาเพิงชาตินี้จึงมาเป็นปัจจิมาเจ้าภาวิกะบางสุดซ้อยแก่เราตันหากันตะบันนี้แลบ้านนั้นนาพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาธรรมจักกับปวัตนาสูตรลำดับปวัติตามีอาการ32,000,000จักรวัตนาสูตรอันเป็นเสมือนดังกลอกเกวียนเหตุดังอันจึงได้ชื่อว่าธรรมจักกับปวัตนาสูตรปะอันเลปวัติเตนะปนาภควตาธรรมจักเกภุมมาเตวมนุสเวสุงพระกวาอันว่าพระพุทธเจ้าปวัติเตสนาเฮเป็นไปแล้วยังธรรมจักกับปวัตนาสูตรอันนี้ตินันเตวบุตรเทวดาอินทร์พรหมโยมมาราชคุณนั้นนามปละไมให้ส่วนกับตั้งเจ้าเพียงคู่ตั้งลายไม่มีอัญญาโกทัญญาเป็นประธานก็มีใจโจมบานจืนจอยก็ปากันขับไว้อัญจุลีสาธุการมีดังกึกกองเกิดยามมีนันแลบัดเต่าแต่นั้นแผ่นดินแน่อันสังกัญญาว่าได้240,000โยชนะอันกัณนาก็มาลองสะนันไว้วันกองไปแม่นว่าเข้าสินีลุลาดและมหาสมุทรกงกาสากลก็มาความเกือกเนื้อตีฟองนองมักนักอันว่าโลกันหาตั้งมวลก็มาสะนันไปรอตุกรรมตุไปมีรัศมีเสียงจอ
อ่อนลุ่งเรืองไรใบตัวโลกาเสียงไฟก็มีย้ำนั้นแลแม้นว่าอินตาเทวดาตั้งหลายกันได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็ปากันได้เถิงธรรมวิเศษมีภาพเปตวันโซนตาสังกีตังกาอนนางกาตามบุญสมปานแห่งตนนันใดหอมยับมาแต่ก่อนมีพระมารวันใด18 โกฏก็มีวันนั้นแลตินานอัญญาโกนัญญาเถินเจ้ากันว่าได้ฟังธรรมจักกัมปวันตนาสูตรในเดือนนานสาละหาเป่งก็ได้เถิงธรรมวิเศษบรรลุเป็นอรหันตาก่อนหมู่ก็มีหันแลท่านนั้นมาลอดเดือนแรมหนึ่งค่ำอันเจ้าพัทธิญาเทนบัมปะเทนก็ได้บรรลุอรหันตาทัดนั้นมาแถมเล่ามหานามาและพระอัญชาสีเทนก็ได้เถิงธรรมวิเศษได้เถิงอรหันตาจึงได้ชื่อว่าปัญจวัคคีย์ตั้งห้าเป็นพิงคุเจ้าได้พาโคตก่อนหมู่ก็มีหันแลกันว่าพระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมจักกัมปวัตนาสูตรดังนี้แล้วหากจำวันสาติในป่าอินทรีปันตนามิการหายาวานถ้าหลาบเสียงฤดูฝน4 เดือนแล้วก่อนจะลิกสั่งสอนประกาศธรรมเมื่อแก่เจ้าโลกได้หูตัวกันมีภาคการดังกล่าวมานี้แหละนะโสตุจันนะสัพพุริสะตังหลายได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันมีชื่อว่าปัญธรรมสัมโพธิกันทาอันพระพุทธเจ้าโกตมาหากได้ปั๊มเป่งมาติสุติซอยและใดทัลาภลัดพัญญาเป็นพระสัพพัญญูตัญญาตนผาเสดกว่าโลกสงสารมีภาคการดังนี้และนาท่านตั้งหลายได้ฟังแล้วจูจำไว้น้อยมโนตวันวันที่จิตนำไปปีนิดปินจลานาได้กันตามปั๊มเปลี่ยนมาดังอันแล้วปฏิบัติตามไปใจก่อนจังได้ถึงสุขสัมภาการมินิพพานเป็นที่แล้วบัญญาจะแลนาแม้นว่าปุงกาละผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาได้สั่งได้เต็มได้เขียนโดยตนนี้ก็ดีได้จ้างตันเขียนก็ดีได้นำมาฟังได้ถวายเป็นตานไว้ไปหน้าก็ดีก็จักมีปาละอานิสงส์กว้างขวางมักนักกันว่าตายจากโลกกว้างมงคลก็จักเอาตนไปเกิดตีพาเสดกาเสมสีโดยอยู่สูงขันสันสันดีจืนจอยบ่ทุกต่ำก้อยอันใดและนาโมราสัทธาหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจุงเตียงเต้าตีขาฝูงโลงกายามากายขอถอยไล่จังไรตั้งมันภัยอุบาทอย่ามาปาดในตนสัมปะกังวลในหลากตุกไข้ขาดไกนี้สัสดีเตียงเต้าจุหนุ่มเท่ายิงใจเด่นเตอนิทิตาขีญาสังวันนานาวิเศษจาห้องเหตุปัญธรรมาสัมโพธิกาถาอันย่อแควบก็บังโกมโสมเลสเดสาธุสาธุสาธุธรรมผูกสุดท้ายนี้จบใน 23:57 นาทีอนุโมทนาเป็นการสุดท้ายวันนี้ขอเรียนเชิญโยมกิตติภูมิวิไลวงศ์และโยมวิลาสินีภูมิวิไลวงศ์ทั้งสองท่านได้น้อมถวายเครื่องทายธรรมมาไหม
ถ้าไม่มาสรุปแล้วก็โยมแม่สุขุมพรเนาะเป็นการสุดท้ายร่วมอนุโมทนาสรุปกันสุดท้ายเลย ในนามผู้นำบุญและผู้ประสานศรัทธาสาธุโมทนาวันนี้โยมแม่สู้ใครไม่สู้ฉันจะสู้นี่พร้อมทีมกำลังศรัทธากำลังบุญญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านและร่วมกับบริษัทไทยเอ็มมันนี่ภายใต้โครงการมิสมันนี่โปรแกรมตลอดจนถึงคณะกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านตอนนี้ไปเชิญรับพรยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยันหามณิโจติรโสยันหาจยตุภวังจยมังกลังจยสุธีภวันตุเตสพิติโยวิวัชชันตุสปโรโคนัสันตุมาเตภวัตันตรโยสุขีติขายุโกภวาภิวาตานาสีริสานิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปลังยาวนิปานังปรมังสุขาสาธุอ้าวส่งเทวดาเนอสุดซอยละเนออนุโมทนา23:59 นาทีเป๊ะเลยสาธุบารมีมากสาธุสาธุสาธุวาระสุดท้ายคือเบิกพระเนตรในเวลาตี4ตี5เนอเชิญญาติโยมสาธุชนมาร่วมเบิกพระเนตรด้วยกันนะสาธุโมทนา